คุณหมอขอร้องละช่วยลูกชายผมด้วยทำไมยังยืนเฉยอยู่ละรีบปักเข็มสิ ท่านประธานอาการบาดเจ็บของลูกชายท่านมันรุนแรงเกินไปจริงๆท่านควรไปหาหมอคนอื่นดีกว่าพวกหมอแผนโบราณนี่สุดท้ายก็มีแต่หลอกลวงมีแต่แพทย์แผนปัจจุบันถึงจะรักษาคนได้ถ้าลูกชายผมเป็นอะไรไปผมจะให้คนในคลินิกนี้ตายตามไปด้วยทั้งหมดไปกันเถอะรอเดียวปรมาจารย์แพทย์คนไข้คนนี้ผมรักษาได้ดีมากดีมากอาการบาดเจ็บภายในของเขาผมควบคุมไว้ได้แล้วเดี๋ยวสั่งยาให้อีก 2-3 เทียบอาการก็คงดีขึ้นแล้วขอบคุณสิทธิ์น้องแย่แล้วน้องไม่อาการกำเริบสิทธิ์น้องคิดดีแล้วหรือผมคิดดีแล้วเข็มเทวสวรรค์มีทั้งหมด5เข็มตอนอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้ผมเคยบอกไว้ว่าเข็มที่5เข็มเทวะมีสรรพคุณชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้วันนี้อาการภรรยาผมสุดหนักมีแต่เข็มเทวะเท่านั้นที่ช่วยได้ดีในเมื่อนายตัดสินใจเด็ดขาดแล้วฉันจะสนับสนุนนายอย่างเต็มที่สิทธิพี่หลังจากผมฝังเข็มแล้วพลังกายและใจจะอ่อนล้าลงมากต้องพักผ่อนเลยต้องรบกวนสิทธิพี่ช่วยดูแลภรรยาผมด้วยนะครับวางใจได้เข็มเทวสวรรค์นี่สุดยอดจริงๆโรคที่รักษายากขนาดนี้ก็หายได้เลยแต่น้องใหม่ขอโทษนะต้องให้เธอตายเท่านั้นฉันถึงจะได้ขึ้นเป็นประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณไม่เธอตื่นสิเป็นไปไม่ได้ทำไมเข็มเทวะถึงไม่ได้ผลไม่พี่รันอย่าเสียใจไปเลยพี่ทำดีที่สุดแล้วนี่คงเป็นชะตาชีวิตของฉันหลังจากฉันตายไปแล้วพี่ต้องเลี้ยงดูโรสให้เติบโตนะสัญญากับฉันสิอย่ามัวแต่หมกมุ่นกับวิชาแพทย์อีกเลยพี่สัญญาไม่เข็มเทวสวรรค์อะไรกันปรมาจารย์แพทย์อะไรกันแม้แต่ชีวิตภรรยาของตัวเองผมยังรักษาไว้ไม่ได้เลยผมมีคุณสมบัติอะไรที่จะถูกเรียกว่าปรมาจารย์แพทย์น่าขันจริงๆงานประชุมการแพทย์แห่งชาติปิดฉากลงแล้วฝ่ายแพทย์แผนปัจจุบันชนะขาดลอยตั้งแต่ปรมาจารย์แพทย์รันวางเข็มสมาคมแพทย์แผนโบราณก็บริหารโดยประธานจอมมาโดยตลอดเห็นไหมล่ะฉันบอกตั้งนานแล้วว่าแพทย์แผนปัจจุบันคือของจริงแพทย์แผนโบราณมันไร้สาระถ้าไม่ใช่พระปรมาจารย์แพทย์รันวางเข็มพวกหมอแผนปัจจุบันจะมาอวดดีได้ยังไงคุณหมอช่วยลูกสาวผมด้วยหน้าซีดเผือดแขนขาเย็นเฉียบชีพจรอ่อนรวยรินเหงื่อการแตกซ่านนี่คือภาวะธาตุไฟแตกคลินิกรักษาไม่ได้หรอกรีบไปโรงพยาบาลเถอะใครบอกว่ารักษาไม่ได้ลุงมุดทำอะไรนะไอ้พานโรงมาตรวจคนไข้มั่วซั่วอยู่ที่นี่แกมีสิทธิ์พูดที่นี่ด้วยหรือคุณครับอย่าไปเชื่อไอ้พานโรงนี้มันพูดจาเหลวไหลผมเป็นหมอของคลินิกนี้ระดับหมอมือหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งตรวจดูก็เห็นแล้วว่าคนไข้อาการไม่หนักตามผมเข้าไปในคลินิกเถอะครับฝังเข็มปรับสมดุลนิดหน่อยก็หายแล้วครับขอบคุณคุณหมอโรสออกมานี่หมอชัยมีอะไรให้รับใช้คะช่วยอบรมพ่อไม่ได้เรื่องของคุณหน่อยเป็นภาระโรงก็ทำหน้าที่ของพานโรงให้ดีวันๆเอาแต่ทะเยอทะยานวันนี้ยังกล้าไปตรวจคนไข้อีกถ้าทำคลินิกเสียชื่อเสียงขึ้นมาพวกคุณ2 คนรวมหัวกันก็ชดใช้ไม่ไหวหรอกนะใจเย็นๆก่อนนะคะหนูขอโทษแทนพ่อด้วยนะคะเอาล่ะเห็นแก่ที่คุณเป็นหมอฝึกหัดที่อายุน้อยที่สุดของคลินิกเราหรอกนะครั้งนี้ฉันจะปล่อยพ่อคุณไปส่วนคนไข้เมื่อกี้คุณก็รับไปดูแลต่อแล้วกันรักษาให้ดีล่ะอย่าทำให้ฉันผิดหวังพ่อค่ะขอบใจนะที่ช่วยพูดแทนพ่อช่วยเลิกทำให้หนูขายหน้าได้ไหมพ่อรู้ไหมว่าหนูหางานนี้ให้พ่อได้มันยากลำบากแค่ไหนพ่อไม่เห็นค่าก็แล้วไปเถอะแต่ยังมาหลอกลวงคนอื่นอยู่ที่นี่อีก
พ่อมีสิทธิ์ทำแบบนี้เหรอ โรส เมื่อกี้พ่อใจร้อนไปหน่อย ช่างเถอะพ่อดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน หนูต้องไปรักษาคนไข้แล้ว ไม่ได้นะลูกจะรับรักษาคนไข้เมื่อกี้ไม่ได้เด็ดขาด หมายความว่าอะไร รู้ไหมว่าฉันทุ่มเท เพื่อวันนี้มากแค่ไหน การเรียนวิชาแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้คน คือความฝันของฉัน แต่ผู้ป่วยคนนี้มีอาการที่พิเศษมาก ถึงวิชาแพทย์ของคุณจะเก่ง แต่ผู้ป่วยคนนี้คุณรักษาไม่ได้หรอก คุณจะไปรู้อะไร คุณไม่ใช่หมอซะหน่อย หมอชัยบอกแล้วว่า อาการผู้ป่วยไม่รุนแรง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วฉันจะเดินตามรอย ปรมาจารย์แพทย์รันได้อย่างไร รันเนี่ยนาเขามีอะไรให้น่าเดินตามรอยกัน เขาเป็นไอดอลและเป็นความศรัทธาของฉัน เขารักษาภรรยาตัวเองจนตาย เป็นแค่หมอเถื่อนเท่านั้นแหละ คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าเขา คนอย่างคุณไม่มีวันเข้าใจหรอก คุณก็แค่พานโรงคนหนึ่ง แต่เขาคือผู้สืบทอด วิชาเข็มเทวสวรรค์และเป็นปรมาจารย์แพทย์ สักวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นแพทย์แผนโบราณแบบรันให้ได้ มา ไม่เป็นไงบ้าง โรคนี้ฉันเป็นมาตั้งแต่เกิด ต่อไปคงต้องถ่ายทอดไปสู่ลูกแน่ๆ น่าสงสารลูกจริง ไม่เป็นไรนะ พี่จะรักษาเธอให้หาย และจะรักษาลูกของเราให้หายด้วย ๆ พี่รัน รับปากฉันสักเรื่องสิ พอลูกเกิดและโตขึ้นมา ห้ามให้เขาเรียนวิชาแพทย์เด็ดขาดนะ ฉันไม่อยากให้เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่รักษาตัวเองไม่ได้ในอนาคต ได้ พี่สัญญา ไม่พี่ขอโทษนะ พี่รักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ที่จะห้ามไม่ให้โรสเรียนแพทย์ แต่เธอวางใจได้เลยนะ ต่อให้พี่ต้องแลกด้วยชีวิตนี้ พี่ก็จะปกป้องลูกให้ปลอดภัย ขอให้ดวงวิญญาณของเธอที่อยู่บนสวรรค์ ช่วยคุ้มครองลูกด้วยนะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย หาคนได้แล้วหรือยัง ยังไม่ครับ รัน คุณไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ หาต่อไป ชีวิตหรือความตายของเขา ฉันไม่สนใจ ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหนก็ตาม ต้องให้เขายอมมอบ เข็มเทวสวรรค์ให้ได้ ครับ ฉันจะไปสืบข้อมูลตามคลินิกใหญ่ๆทุกแห่งพรุ่งนี้ สิทธิ์น้องที่ดีของฉัน คุณอยู่ที่ไหนกันนะ ทุกคนมารวมกันตรงนี้เถอะ ผู้ป่วยวันนี้จะให้โรสเป็นคนตรวจรักษา ถ้าเธอรักษาได้ ก็จะได้เปลี่ยนเป็นหมอประจำของคลินิก โรส ลูกพักสักหน่อย ดื่มน้ำบ้าง ลูกลองดู ใช้วิธีแบบนี้ในการปักเข็ม พ่อค่ะ พ่อปักเข็มผิดตำแหน่งแบบนี้ ยังจะมาสอนหนูอีกเหรอ แล้วอีกอย่าง พ่อไปเรียนวิชาการปักเข็มที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้ จากไหนมา ตำแหน่งยังปักไม่ถูกเลย จะรักษาโรคได้อย่างไร สิ่งที่หนูต้องการเรียน คือวิชาการปักเข็มแบบพี่รัน ที่สามารถช่วยชีวิตคนได้ เข็มปักผิดตำแหน่งแบบนี้ เป็นปัญหาของพ่อเอง ไม่ใช่ปัญหาของวิชาการปักเข็ม ลูกตั้งใจเรียนให้ดีสิ พ่อจะมาทำร้ายลูกได้อย่างไร ไม่ต้องสนใจวิชาการปักเข็มอะไร ช่วยชีวิตคนได้ก็พอ โรสคนนี้มีพื้นเพออะไรกัน ได้รับความสนใจจากหมอชัยแบบนี้ หรือว่าเธอเป็นลูกหลานตระกูลแพทย์บางตระกูล ลูกหลานตระกูลอะไรกัน พ่อของเธอก็คือพารงของคลินิกเรานี่แหละครับที่ก่อนก็คาบันครับที่คอคอลา ผู้ป่วยหน้าซีดเหงื่อออกมาก มือและเท้าอุ่น นี่คืออาการธาตุน้ำแห้งที่เห็นได้ชัด ต้องใช้การปักเข็มรักษา แล้วเสริมด้วยการบำรุงด้วยยาจีน โรส คุณมาปักเข็มเถอะ ไม่ใช่ การวินิจฉัยผิด ใครกันที่พูดจาไร้สาระแบบนี้ ผิดแล้ว นี่ไม่ใช่ภาวะธาตุน้ำแห้งนะ แต่เป็นภาวะธาตุไฟแตกต่างหากสองอย่างนี้ล้วนเป็นอาการวิกฤต แต่อาการป่วยต่างกัน การใช้ยาและวิธีรักษาก็ย่อมต่างกันไปด้วย หากวินิจฉัยผิดพลาด ผู้ป่วยอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ กล้าดี ไอ้พานโรงจะรู้อะไรเกี่ยวกับการแพทย์ พ่อจะเอายังไงกันแน่ เลิกก่อกวนได้ไหม การวินิจฉัยของหมอชัยน่ะจะผิดพลาดได้ยังไง โรสพ่อจะไปทำร้ายลูกได้ยังไง ลูกฟังพ่อเถอะนะ เข็มนี้ห้ามฝังมั่วซั่วนะ คำพูดพวกนี้ฉันฟังมาพอแล้ว ที่ต้องมามีพ่อแบบนี้ ฉันถือว่าตัวเองโชคร้ายเอง
ไอสารเลวมาทำให้การรักษาล่าช้า ถ้าลูกสาวฉันเป็นอะไรไป แกต้องชดใช้ด้วยชีวิต คุณแน่ใจแล้วเหรือที่จะฝากชีวิตลูกสาว ไว้ในมือของหมอฝึกหัดนะ คุณครับวางใจได้เลย ผมจะคอยกำกับทุกขั้นตอน ให้โรสเป็นคนฝังเข็ม รับรองว่าไม่มีผิดพลาดแน่นอน ฝังเข็มที่จุดกลางหลัก จุดท้ายทอย จุดศูนย์กลาง เข็มสุดท้ายที่จุดฝ่าเท้า ลมปราณแตกซ่านแล้ว ห้ามฝังเข็มต่อแล้ว อย่าไปฟังไอ้พานโรงนั่นพูดไร้สาระ นี่เป็นอาการปกติ ฝังเข็มต่อ มีปัญหาผมรับผิดชอบเอง ลูก รู้สึกยังไงบ้างลูก พ่อหนูเหมือนจะไม่เป็นไรแล้วค่ะ หมอเทวดาจริง ๆ คุณหมอขอบคุณที่ช่วยชีวิตลูกสาวผม ด้วยความยินดีค่ะ เห็นไหมล่ะ พ่อคิดผิดแล้ว 3. ลูกสาวตื่นสิ ลูกเกิดอะไรขึ้น อย่ามาทำให้พ่อตกใจนะ หมอชัย นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือภาวะธาตุไฟแตกบ้าจริง ไอ้หลุมมุด พานโรงนั่นมันพูดถูกซะแล้ว เกิดอะไรขึ้น ก็เพราะเธอนั่นแหละ จุดฝ่าเท้าที่แทงเข็มครั้งสุดท้าย เธอแทงผิดตำแหน่งทำให้การรักษาได้ผลน้อยลง แถมยังได้ผลตรงกันข้ามซะอีก เป็นไปไม่ได้ หนูทำตามที่อาจารย์สั่งทุกประการนะ ผิดก็คือผิด อย่ามาแก้ตัวอีกเลย แค่ความกล้าที่จะรับผิดชอบ เธอยังไม่มีเลย แล้วต่อไปเธอจะทำหมอแผนจีนได้ยังไง คุณหมอ ตอนนี้จะทำยังไงดี วางใจไว้ผมจะลงมือรักษาเอง รับรองหายขาดแน่นอน ขอโทษครับคุณผู้ชายผมทำเต็มที่แล้ว อาการของลูกสาวคุณทรุดหนักลง ไม่ใช่การแพทย์แผนจีนจะรักษาได้แล้ว กรุณาทำใจด้วยครับ อะไรนะ พวกคุณนั่นแหละที่ฆ่าลูกสาวฉัน เด็กผู้หญิงคนนี้ยังมีทางรอด ลูกสาวฉันสามารถช่วยเธอได้ จริงเหรอ พ่อพูดอะไรอยู่ พ่อตั้งใจจะทำให้ฉันอับอายใช่ไหม ทำให้ฉันอับอาย แม้แต่หมอชัยยังช่วยไม่ได้ แล้วฉันจะไปช่วยได้ยังไง คำพูดของไอ้พานโรงเธอยังจะเชื่ออีกหรือ ขอโทษค่ะ ฉันจะรับผิดชอบ ต่อความผิดพลาดในการรักษา เธอไม่ได้รักษาผิดพลาด แล้วจะไปรับผิดชอบอะไร พอแล้วพ่ออย่าพูดอีกเลย พ่อก็ไม่เข้าใจอะไร หมอชัยก็พูดแล้วว่า เข็มครั้งสุดท้ายของฉันแทงผิด ลูกยอมเชื่อหมอเฟือกคนหนึ่งมากกว่าเชื่อพ่อแท้ๆของลูกเองงั้นเหรอ พ่อจะให้ลูกเชื่อยังไง เชื่อว่าพ่อที่เป็นภาระโรงจะมีความรู้ทางการแพทย์ เชื่อว่าพ่อเป็นหมอเทวดาที่ซ่อนตัว มีวิชาแพทย์ที่ชุบชีวิตคนได้ ผมคือ ฉันคือ ฉันก็แค่พนักงานทำความสะอาด แต่ก็เคยอ่านตำราแพทย์มาบ้าง โรส ลองใช้วิธีฝังเข็มที่พ่อสอนดูอีกทีสิ ไม่ต้องแล้ว วิธีฝังเข็มของพ่อมันก็แค่ของต้มตุน เอามาใช้ก็แค่ทำให้ขายหน้า จะหวังให้ช่วยชีวิตคนได้ยังไง ไอ้พานโรงนี่มันโง่จริงๆ รีบร้อนจะรับผิดแทนซะเอง ให้ลูกสาวมันลงมือฝังเข็ม เรื่องอุบัติเหตุทางการแพทย์ครั้งนี้ ก็จะเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาทั้งหมด ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว คุณครับ ผมขอเสนอให้โรสได้โอกาสอีกครั้ง แม้จะมีหวังเพียงน้อยนิด เราก็ต้องพยายาม รีบรักษาลูกสาวฉันซะ ถ้ารักษาไม่หาย ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปง่าย โรสก็ฟังคำพ่อเธอเถอะ พยายามให้เต็มที่ ๆ นั่นคุณหมอชัย โรส ให้ฝังเข็มตามอาการภาวะธาตุไฟแตก เริ่มจากจุดฝ่าเท้า ว้าว นี่วิธีฝังเข็มอะไร ตื่นตาตื่นใจจัง ไม่รู้จะมีผลไหมนะ ตื่นตาตื่นใจจัง แปลกจัง ทำไมวิธีฝังเข็มชุดนี้ดูคุ้นตาจัง รู้สึกว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ลูกสาว ตื่นสิพ่อเองนะ คุณครับขอโทษด้วย โรส เธอรักษาผิดพลาดทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต เธอต้องรับผิดชอบทั้งหมด ก็เพราะพ่อนี่แหละ สอนวิธีฝังเข็มห่วยๆอะไรให้ฉัน ตอนนี้รักษาคนตายซะแล้ว ชาตินี้ของฉันคงไม่มีทางได้เป็นหมออีกแล้ว วิธีห่วยๆ เข็มเทวสวรรค์นี่แหละ แม้แต่คนที่ข้ามประตูมาบานไปแล้ว ก็ดึงกลับมาได้
ลูก เป็นไงบ้าง พ่อหนูดีขึ้นมากแล้ว รู้สึกสบายตัวดี คุณครับ ลูกสาวคุณปลอดภัยแล้ว คุณสบายใจได้แล้ว ใช่แล้ว ผมควรจะขอบคุณคุณ ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือหน้าที่ของเรา คือการช่วยชีวิตผู้ป่วย แต่เมื่อกี้คุณปักเข็มผิดพลาด เกือบทำให้ลูกสาวผมตาย เรื่องนี้จะว่าอย่างไร คุณหมายความว่าอะไรคะ เมื่อกี้ฉันปักเข็มถูกต้องแล้ว เป็นหมอชัยที่วินิจฉัยผิดพลาด ลูกสาวคุณเป็นภาวะธาตุไฟแตกชัดๆ แต่กลับถูกวินิจฉัยว่าเป็นภาวะธาตุน้ำแตก โรสอย่ามาพูดจาไร้สาระ ผมชื่นชมคุณ ให้โอกาสคุณได้ปักเข็ม คุณกลับมาฟ้องร้องผม จรรยาบรรณแพทย์ของคุณอยู่ไหน ผมเชื่อหมอชัยคนอย่างคุณที่ชอบโยนความผิดให้คนอื่นไม่สมควรเป็นหมอเลย ผมจะไปร้องเรียนที่สมาคมแพทย์แผนโบราณคอนกาคอนคาบมันกลอับถัดคาบนอับถักเพิกถอนใบอนุญาตแพทย์ของคุณ เดี๋ยวก่อน ลูกสาวผมยังเด็กไม่รู้เรื่อง คุยกันดีกว่า คุณไม่พูด ผมก็ลืมไป ยังมีไอ้พาลงอย่างคุณอีก พ่อลูกร่วมมือกันเกือบฆ่าลูกสาว ผมตายให้ผมคุยดีๆกับคุณ ลูกสาวคุณตอนนี้หายดีแล้ว คุณกับผมต่างก็เป็นพ่อ เข้าใจกันและกันหน่อยเถอะ ผมขอโทษแทนลูกสาวผม ขอโทษ ขอโทษ พ่อเราไม่ได้ทำผิด ทำไมต้องขอโทษ โรสหุบปากซะ ได้โปรดยกโทษให้ด้วย ปล่อยลูกสาวผมไปเถอะ ปล่อยได้ คุณคุกเข่าขอผม ไม่งั้น ผมจะไปร้องเรียนที่สมาคมแพทย์แผนโบราณ ฝันไปเถอะ พ่อฉันจะไม่มีวันคุกเข่า ดีผมคุกเข่า เทคนิคเข็มเทวสวรรค์สะดุดตาผู้คนเกินไป เรื่องนี้ต้องไม่ให้ลุกลาม พ่อ ห้ามคุกเข่า หนูรักษาลูกสาวเขาให้หายแล้ว เขายังมาดูถูกหนูอีก แล้วก็คุณหมอชัย เป็นเขาที่วินิจฉัยผิดเอง แต่เขากลับใส่ร้ายหนู ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน จรรยาบรรณแพทย์อยู่ที่ไหน หนูไม่ได้ทำผิด และก็จะไม่ขอโทษ โรสหุบปาก ขอโทษครับ โปรดยกโทษให้ด้วย ผมสอนลูกไม่ดี โปรดปล่อยลูกผมไปเถอะ ลุงมุด ฉันไม่มีพ่อขี้ขลาดอย่างแก แล้วก็คลินิกนี้ บิดเบือนความจริง ไร้ซึ่งความยุติธรรม ไม่ต้องอยู่ต่อก็ได้ ไม่นึกเลย แก ไอ้พารารงจะขี้ขลาดได้ถึงขนาดนี้ ถ้างั้นก็ตามนั้น ฉันจะยกโทษให้แกแต่ว่าค่าเสียหายทางจิตใจของลูกสาว ฉันแกต้องใช้ท่าที่ดีท่าที่ดีบันนี่ท่าที่ดีด้วยท่าที่ดีบันตังท่าที่ดีบันตังท่าที่ดีบันตังท่าที่ดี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  ผมจ่าย 100,000 ฉันให้เวลาพวกแกแค่ 2 วัน ไม่งั้นรับผิดชอบเอง คุณพ่อท่านนี้ ลูกสาวของคุณ ภาวะธาตุไฟแตกถึงจะหายแล้ว แต่ผมแนะนำว่า ควรพาไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง จากที่ผมสังเกตสีหน้า เกรงว่าจะมีโรคแฝงอื่น ตรวจอะไรกัน ลูกสาวฉันปกติดี เด็กคนนี้เพิ่งทำการรักษาผิดพลาด เส้นลมปราณไหลย้อนกลับ ต่อให้เทพเจ้ามาก็ช่วยไม่ได้ แต่กลับถูกโรสรักษาจนหาย ตอนนี้ยังบอกได้อีกว่าหญิงสาวคนนี้มีโรคแฝง ลุงมุดแกเป็นใครกันแน่ คุณหมอชัยช่วยดูทีว่า ลูกสาวฉันยังป่วยอยู่ไหม ลูกสาวคุณสีหน้าเปล่งปลั่งเหงื่อแตกหมดแล้ว ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้ว ไอ้พาลงได้ยินไหม กล้าสาบแช่งลูกสาวฉันอีก แกตายแน่ 1 วัน คุณมีเวลาแค่ 1 วัน ถ้าพลาดช่วงเวลารักษาที่ดีที่สุดไป จะไม่มีใครรักษาได้ ใครกันที่พูดจาเหลวไหล วินรองประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ เขามาที่คลินิกอูหยางของเราได้ยังไง ไม่คิดว่าจะได้พบบุคคลสำคัญในตำนาน โชคดีจริง ได้ยินมาว่าท่านวิน มีฉายาว่าเจ้าแห่งเข็มวิเศษ ทักษะพิเศษเฉพาะตัวของเขา5มังกรสำรวจหงส์มีชื่อเสียงไปทั่วแผ่นดิน ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหม ใครเป็นคนแจ้ง ว่าที่นี่เกิดเหตุการณ์ทางการแพทย์ ๆ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ผมเอง สวัสดีท่านรองประธานวิน ผมเป็นคุณหมอของคลินิกนี้ โทรศัพท์แจ้งเมื่อกี้ก็ผมเป็นคนโทร คุณนี่ช่างน่าสนใจจริงๆ แจ้งคลินิกของตัวเอง แพทย์ต้องมีจิตเมตตา ผมจะปล่อยให้ผู้ป่วย ได้รับความอายุติธรรมไม่ได้ ก็เด็กผู้หญิงคนนี้นี่แหละ ตอนที่ปักเข็มให้ผู้ป่วยทำให้อาการผู้ป่วยแย่ลง โชคดีที่ผมช่วยไว้ทัน ถึงได้ป้องกันโศกนาฏกรรมไว้ได้ คุณ เมื่อกี้ที่พูดว่า
ไม่มีใครรักษาได้นั่นคุณเป็นคนพูดใช่ไหม เราเคยพบกันที่ไหนมาไหม ท่านรองประธานพูดเล่นแล้ว ผมเป็นแค่พนักงานทำความสะอาด จะไปพบท่านบุคคลสำคัญแบบไหนได้ ท่านรองประธานโปรดช่วยตัดสินให้ผมด้วยลูกสาว ผมแข็งแรงดี ไอ้พาโรงนี่ก็สาปแช่งให้ลูกสาวผมมีโรคแฝง มีโรคแฝงจริง อะไรนะ นี่ทำยังไงดี ๆ ไม่ต้องกังวลมีผมอยู่ แม้แต่ยมบาลก็เอาตัวลูกสาวคุณไปไม่ได้ วางลงก่อน รอยเข็มมีรอยแดง จุดฝังเข็มพองเบาๆ ร่องรอยการปักเข็มนี่คือ ใครเป็นคนปักเข็ม ใครเป็นคนปักเข็ม ผมเองครับ คุณใช้เข็มแบบไหน เทคนิคการปักเข็ม ก็ไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษหรอก แค่ปักเข็มธรรมดา คุณแน่ใจนะว่าคุณเป็นคนปัก ช่วยเด็กคนนี้ไว้ แน่นอนค่ะ ในคลินิกอูหยางทั้งแห่งนี้ มีแค่ผมคนเดียว ที่มีฝีมือทางการแพทย์แบบนี้ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านก็ถามพวกเขาได้ เปล่าค่ะ คือ ปุบปาก ลุงมุด คุณกลัวจะล่วงเกินคุณหมอเฉิง จนไม่กล้าพูดความจริงแล้วเหรอ ฉันทำไปเพื่อปกป้องเธอ เสแสร้งจัง ชัดๆว่าตัวเองขี้ขลาด แต่ชอบอ้างว่าเพื่อฉัน บ้ากล้าดียอมหลอกข้ากล้ามากจริงๆ ร่องรอยการปักเข็มนี้ ชัดเจนว่าเป็นเอกลักษณ์ของเข็มเทวสวรรค์ เป็นไปได้เหรอ ว่าคุณรู้จักเข็มเทวสวรรค์ อะไรนะ เทคนิคในตำนานน่าเหรอมันเป็นไปไม่ได้นี่ คุณกล้าสงสัยการตัดสินของข้า ไม่กล้าครับ คือโรส เธอเป็นคนปักเข็ม โรอิส ทักษะสุดยอดเข็มเทวสวรรค์ของคุณนี้ เรียนมาจากที่ไหน ท่านรองประธาน ท่านอาจจะเข้าใจผิดแล้ว เทคนิคการปักเข็มที่ฉันเพิ่งใช้ ก็แค่ท่าประยุกต์ ไม่ได้มาตรฐานอะไร แล้วท่าประยุกต์แบบนี้ เรียนมาจากไหน ปุบปาก นี่คือเข็มเทวสวรรค์จริงๆเหรอ พูดเล่นเหรอ ไอ้พานโรงคนนี้ยังใช้เทคนิคเข็มในตำนานได้ ท่านรองประธาน ท่านรองประธานอย่าพูดเล่นนะ ผมเป็นภาระโรงนี่แหละ จะเป็นปรมาจารย์แพทย์ได้ยังไง บุคคลสำคัญแบบนั้น ท่านรองประธานท่านอาจเข้าใจผิดนะ ผมอยู่กับพ่อมา10 ปีแล้ว ผมรู้จักตัวตนของพ่อดีที่สุด พ่ออ่านตำราการแพทย์มาบ้าง รู้เรื่องการแพทย์บ้าง แต่พ่อไม่ใช่ปรมาจารย์แพทย์แน่นอน ใช่ท่านรองประธาน เขาทำงานเป็นพานโรงให้ผมมาหลายปีแล้ว จะเป็นปรมาจารย์แพทย์เหรอ แล้วเข็มเทวสวรรค์นี้ จะอธิบายยังไง ท่านอาจมองผิดนะ หรือจริงๆที่ผมมองผิดไปตอนนั้น ท่านรองประธาน ไม่ต้องสนปรมาจารย์แพทย์หรือไม่ใช่ปรมาจารย์แพทย์ ขอท่านช่วยลูกสาวผมด้วยเถอะ ดีมาก ได้เห็นเข็มเทพ เทคนิคเข็มหง5 ตัวสำรวจ โอกาสนี้หายากมาก ต้องตั้งใจดูให้ดี โรคนี้ผมไม่รักษา ทำไมหรือว่า เธอ เห็นคนกำลังตายแต่ไม่ช่วย นี่ไม่ใช่ผู้ป่วยของผม ผมไม่จำเป็นต้องรักษา เพราะพานโรงคนนี้ เขาเป็นคนพบโรคแฝง ดังนั้นพานโรงคนนี้ควรเป็นคน รักษาเองสิ อะไร ให้พาราโรงคนนี้รักษาลูกสาวผม ผมไม่เห็นด้วย ก็ต้องให้ลูกสาวเธอรอตายเท่านั้น คลินิกนี้ นอกจากพานโรงคนนี้ ไม่มีใครอื่นรักษาได้ ถึงแม้ตอนนี้จะนำเด็กส่งไปโรงพยาบาล ก็คงไม่ทันแล้ว ท่านรองประธาน ท่านหมายความว่าอะไรอีกนะ ผมแค่อยากดูให้เห็น หมอเถื่อนที่อ่านตำราการแพทย์แค่ไม่กี่เล่ม แบบเธอ ใช้เทคนิคเข็มยังไง ท่านพูดเล่นนะ ผมไม่มีใบอนุญาตแพทย์เลย จะรักษาคนได้ยังไง หรือว่าจะไม่ช่วย หรือว่าจะไม่ช่วยดี ผมก็แค่พนักงานทำความสะอาด ผมช่วยไม่ได้ หรือว่าช่วยไม่ได้ หรือว่าไม่อยากช่วย ถ้าผมทำอะไรล่วงเกินคุณแล้ว ผมขอโทษ แต่ตอนนี้ชีวิตคนกำลังแขวนอยู่ ยังไงก็ช่วยฝังเข็มช่วยชีวิตเขาก่อนเถอะ รองประธานให้คุณช่วย คุณก็ลองช่วยดูหน่อยสิ ถึงจะรักษาไม่หาย มีรองประธานอยู่ ก็คงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก
จะให้ผมลงมือก็ได้ ให้ผมดูอีกครั้ง เทคนิคการฝังเข็มที่คุณเพิ่งใช้ รองประธานท่านล้อเล่นแล้ว การฝังเข็มนี่มันไม่ใช่การเรียนเล่นกลหรอก มันใช้เพื่อช่วยชีวิตคน อีกอย่างนี้ผมฝังเข็มแบบนอกตำรา ก็เอามาโชว์ไม่ได้หรอก กลัวจะทำให้ตาท่านแย่ แต่ถ้าผมอยากดูล่ะ ท่านไม่เห็นต้องบีบคั้นผมขนาดนี้เลย ผมก็แค่พนักงานทำความสะอาด ผมก็บีบคุณแล้ว คุณเลือกเอาเอง ผมรอได้ แต่เด็กคนนี้รอไม่ได้ ลูกเป็นอะไรลูก อย่าทำให้พ่อตกใจนะ ขอร้องล่ะ ช่วยลูกสาวผมด้วย รองประธานบอกว่าคุณช่วยได้ คุณก็ต้องช่วยได้ แน่ๆ เมื่อกี้ผมผิดเอง ผมขอโทษ ผมไม่ใช่คน ค่าชดเชยผมก็ไม่เอาแล้ว แค่ขอร้องช่วยลูกสาวผมด้วย คุณยังลังเลอะไรอยู่ ถึงคุณจะรักษาไม่เก่ง อย่างน้อยคุณก็ไม่ควร เห็นคนตายก็ไม่ช่วย เอาไป ขอบคุณ ขอบคุณ ไอ้คนทำความสะอาด คุณหมายความว่าอะไรนะ ฉันถึงกับคุกเข่าให้คุณแล้วยังมาทำเป็นเล่นอยู่ ที่นี่ลูกสาวฉันทรมานมาก ช่วยเธอเร็วๆสิ ผมบอกแล้วไง ไอ้คนทำความสะอาดนี่จะไปรู้เรื่องการแพทย์ที่ไหน สามารถเห็นโรคแฝงในร่างกายผู้ป่วยได้ เขาแค่บังเอิญหรือเปล่า หรือว่าผมคิดมากไป เขาก็แค่พนักงานทำความสะอาดธรรมดา ใครก็ได้ช่วยลูกสาวฉันที เธออายุแค่ 7 ขวบ ฉันมา ตั้งแต่แรกเด็กหญิงคนนี้ก็คือผู้ป่วยของฉัน ถ้าเช่นนั้น ฉันก็ควรรับผิดชอบจนสุด เข็มเทวสวรรค์จะปรากฏแล้วหรือ อย่า ลุงมุด จนถึงตอนนี้คุณยังจะขัดขวางฉันอีก คุณยังมีจิตสำนึกอยู่ไหม คุณจะให้ฉันยืนดูตาใส เด็กหญิงคนนี้ ตายที่นี่เหรอ ผู้ป่วยคนนี้โรคแฝงพิเศษ คุณใช้การฝังเข็มก็ไม่เห็นผล งั้นคุณทำสิ คุณไม่ต้องใช้การฝังเข็ม ฉันจะดูว่าคุณรักษายังไง พลังแบบนี้จะเป็นพนักงานทำความสะอาดได้ยังไง นี่คือ พ่อ ลูกสาว เธอตื่นแล้วนะพ่อ รักษาโรคได้จริง ๆ พ่อใช้วิธีรักษาอะไร น่าอัศจรรย์จริง เคยเห็นในหนังสือแพทย์ วิธีพื้นบ้านบางอย่าง เดียว ฉันจะเขียนสูตรยาให้เธออีก ท่านรองประธานรบกวนท่านดูอีกครั้ง ลูกของฉันยังมีปัญหาอีกไหม ไม่ต้องดูแล้ว ลูกสาวท่านตอนนี้แข็งแรงสุดๆ ไม่มีอะไรแข็งแรงกว่า กลับไปแล้ว ดูแลร่างกายตามสูตรยานี้ก็พอ ขอบคุณท่านรองประธาน ไป ๆ เป็นคนแบบไหนกัน พ่อฉันช่วยชีวิตแท้ๆ ท่านรองประธานไม่ยอมแม้แต่ใช้เข็ม สุดท้ายยังไปขอบคุณท่านรองประธาน เป็นคนเห็นแก่ตัวจริง นึกไม่ถึง ไอ้พานโรงยังมีความสามารถอยู่ อ่านหนังสือแพทย์ไม่เสียเปล่า แพทย์แผนโบราณกำลังตกต่ำ ต้องการคนแบบเธอ เพื่อฟื้นฟูแพทย์แผนโบราณ ท่านรองประธานพูดเล่น ฉันใช้วิธีพื้นบ้าน ไม่ค่อยมีระดับ อย่าดูถูกตัวเอง วันนี้ฉันได้เรียนรู้มากมาย อ๋อ เธอเมื่อกี้เป็นอะไรไป นี่เป็นโรคเก่า ตั้งแต่สมัยยังหนุ่ม ไม่มีอะไร บางทีมือยังสั่น ไม่ใช่ อาการของโรคเครียดหลังเหตุการณ์ร้ายแรง ท่านพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร อีก1 สัปดาห์ จะเป็นการคัดเลือกแพทย์ของสมาคมแพทย์แผนโบราณ ผู้ชนะสามารถเข้าทำงานในสมาคมแพทย์แผนโบราณของเรา ฉันสามารถอนุมัติพิเศษให้เธอมีสิทธิ์เข้าร่วม เธอ อยากไปไหม ๆ อยาก ไม่ได้ ฉันไม่เห็นด้วย
ฉันไม่เห็นด้วย เธอมีสิทธิ์อะไรไม่เห็นด้วย ก็เพราะพ่อเป็นพ่อเธอไง พ่อมีสิทธิ์ตัดสินใจแทนเธอ ไม่ เธอไม่ใช่พ่อฉัน ฉันไม่มีพ่อขี้ขลาดไร้ความสามารถ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างพ่อ เธอตบสิ ตบมาสิ หลายปีมาแล้ว ฉันทำอะไรเธอก็ไม่เห็นด้วย ฉันเป็นคนจริงๆ หรือเป็นหุ่นเชิดของเธอกันแน่ โรส พ่อหวังดีกับเธอจริง หวังดีกับฉันอีกแล้ว การหวังดีของเธอ ก็คือการทำร้ายฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ลูกสาวคุณมีพรสวรรค์ด้านการแพทย์มากนะ ทำไมไม่ให้เธอไปล่ะ ถ้าได้เข้าเป็นสมาชิกสมาคมแพทย์แผนโบราณ ก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่ตระกูลนะ ๆ แพทย์แผนโบราณนั้นลึกซึ้ง เข้าใจยาก ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตไปศึกษา พ่อแค่อยากให้ลูกสาว ใช้ชีวิตธรรมดา ไม่ใช่ทั้งชีวิต ติดอยู่ในวงการแพทย์แผนโบราณ คุณติดอยู่ในนั้นแล้วเหรอ ฉันเป็นแค่พนักงานทำความสะอาด จะมีสิทธิ์อะไร ใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวก็รู้เอง รองประธาน ไหนโรสก็ไม่ไปแล้ว ให้โควต้านั้นกับผมได้ไหม ผมสัญญาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง แกเป็นตัวอะไรกัน จะมาได้โควต้านี้ เสแสร้ง เสแสร้งอะไร แกก็เป็นตัวอะไรกัน รองประธานแล้วไง ก็แค่หมาของจอม ยังกวาดพื้นอยู่อีกเหรอ พอได้แล้ว หยุดกวาดได้แล้ว แกกับลูกสาวแกถูกไล่ออกแล้ว หายไปซะ ไป มากินข้าวกันเถอะ หนูไม่กิน พ่อกินเถอะ โรส เรื่องนั้นพ่อทำให้เธอเสียหน้า แต่เรื่องที่เธอจะไปเข้าร่วม สมาคมแพทย์แผนโบราณนี่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบนั้นหรอก ฉันโรสไม่ใช่คนที่ชอบอวดอ้าง ฉันก็ไม่สนใจหรอกว่าพ่อเป็นคนกวาดขยะ ฉันแค่หวังว่าพ่อจะใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีบ้าง ส่วนเรื่องการคัดเลือกแพทย์แผนโบราณ ไม่ว่าพ่อจะคิดยังไง ฉันก็จะไปเข้าร่วมแน่นอน ไม่ได้ พ่อไม่เห็นด้วย ตราบใดที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ เธอก็ห้ามไปเข้าร่วม สมาคมแพทย์แผนโบราณ ชีวิตของพ่อมันล้มเหลวขนาดนี้แล้วทำไมยังต้องมาขัดขวาง ชีวิตของฉันอีก โรส พ่อมีเหตุผลที่ลำบากใจจริง พ่อมีเหตุผลลำบากใจ การควบคุมชีวิตฉันนี่คือเหตุผลลำบากใจของพ่อเหรอ หรือว่าความอ่อนแอไร้ความสามารถอยู่ไปวันๆคือเหตุผลลำบากใจของพ่อ ๆ โรส โรซอ พ่อกำลังปกป้องเธออยู่จริง บ้านเรามีทรัพย์สินมากมาย หรือมีอะไรเป็นความลับ ที่ทำให้ฉันสมควรได้รับการปกป้องจากพ่อ มันก็แค่พ่ออยากควบคุมฉัน แล้วหาข้ออ้างห่วยๆมาเท่านั้นเอง พ่อ หนูถามพ่อนะ ตอนพ่อยังหนุ่ม เคยทุ่มเททำสิ่งที่ตัวเองรัก โดยไม่คิดถึงอะไรบ้างไหม เคย ตอนนี้หนูจะไปเข้าร่วม การแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณ ถ้าพ่อจะขัดขวางหนู หนูจะไม่ให้อภัยพ่อ ไปตลอดชีวิต ๆ อาการมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วเหรอ ไม่ พ่อทำผิดจริงๆเหรอ พ่อช่วยเธอไม่ได้ ตอนนี้ก็รักษาโรสไม่ได้ พ่อเป็นคนไร้ประโยชน์ พ่อควรทำยังไงดี โรสเธอเป็นเด็กดี เธอยังอายุน้อยขนาดนี้ พ่อควรทำยังไงดี บอกพ่อที ไม่ ถ้าเป็นเธอ เธอจะทำยังไง สวัสดี ฉันมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณ โอ้ เด็กผู้หญิงคนนี้แต่งตัวซอมซ่อจัง ก็เป็นหมอแผนโบราณด้วยเหรอ โอ้ย ตอนนี้เกณฑ์การแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณ ต่ำขนาดนี้เลยเหรอ แมวหมาไหนก็เข้าได้หมด คุณหมายความว่าอะไร แพทย์ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ ฉันเรียนวิชาแพทย์มาเป็น10 กว่าปีแล้ว ทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะ ถ้าเป็นแพทย์อย่างนั้นขอถามหน่อย อาจารย์ของคุณมาจากสำนักไหน ฉันไม่มีอาจารย์และก็ไม่มีสำนักด้วย ฉันเรียนด้วยตัวเอง เรียนด้วยตัวเองเหรอ งั้นก็คือคนไม่มีชื่อเสียง ไม่มีสำนักไง ก็แค่หมอเท้าเปล่า รีบออกไปซะ แพทย์แผนโบราณเน้นการสืบทอด คนที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณได้ ล้วนมีการสืบทอดจากสำนักที่มีชื่อเสียงทั้งนั้น อย่างฉันนี่
ก็คือทายาทของสำนักสังหาร ท่านนี้คือทายาทของสำนักกุยอี้เหมิน และท่านนี้คือทายาทของสำนักเสริญเจินเจียนมิน ถึงจะเป็นหมอเท้าเปล่าอีกแล้วจะทำไมล่ะ ในความคิดของฉัน แพทย์แผนโบราณมีแค่ความแตกต่างของทักษะแพทย์สูงต่ำ ไม่ควรมีความแตกต่างของสำนัก ยิ่งกว่านั้น ฉันมีจดหมายเชิญสำหรับการแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณ จดหมายเชิญ อะไรนะ เธอมีบัตรเชิญเหรอ ตลกจริง แบบเธอเนี่ย หมอเถื่อนไม่มีชื่อเสียง จะมีบัตรเชิญได้ยังไง ๆ ไอ้ หมอเถื่อนสมัยนี้ เรียนรู้วิธีโกหกคนแล้ว ตาโตๆดูให้ดี นี่คืออะไร นี่มันบัตรเชิญจริงๆ เธอไปเอามาจากไหน นี่ไม่ใช่ของปลอมใช่ไหม ของจริง บัตรเชิญของเธอ ใครให้มา รองประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ คุณวิน พี่เมียน พ่อคุณเอง เธอใช้วิธีอะไรหลอกพ่อฉัน พูดจาให้ดีๆหน่อย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย คุณวิน เป็นคนยื่นให้ฉันเอง ไร้สาระ เธอเป็นใครกัน พ่อฉันยื่นบัตรเชิญให้เธอเอง บัตรเชิญใบนี้ ฉันขอคืนแทนพ่อแล้ว คืนมาให้ฉัน ของเธอ นี่เป็นของตระกูลวาง แน่จริงก็มาแย่งสิ คืนมา มาเลย คืนมาให้ฉัน คืนบัตรเชิญมา คุณมาทำอะไรที่นี่ ไม่ต้องการให้คุณช่วย แล้วคุณเป็นใคร กล้ามายุ่งเรื่องของกู ฉันเป็นพ่อของโรส ลุงมุด มีชาวบ้านมาอีกคน เธอไม่รู้จริงๆ ใช่ไหม ที่นี่ในสมาคมแพทย์แผนโบราณ กูคือพระเจ้า กูอยากรังแกใคร ก็รังแกคนนั้น ใช่แล้ว กล้ามาแหย่งกับพี่เมียนเรา ดูเหมือนไม่อยากอยู่ในวงการแพทย์แผนโบราณแล้ว เวลาผ่านมานานขนาดนี้ สมาคมแพทย์แผนโบราณถูกพวกคุณทำให้สกปรกมัวหมอง เน่าเฟะไปหมด หุบปากซะชาวบ้านอย่างเธอ จะมาพูดถึงสมาคมแพทย์แผนโบราณได้ยังไง อยากได้บัตรเชิญนี้ใช่ไหม รองเท้ากูสกปรกเธอคุกเข่าเช็ดให้สะอาด กูอาจจะพิจารณาคืนให้ คุณคุกเข่าลง แล้วเช็ดให้สะอาด ฉันจะพิจารณาคืนให้ โอยโอยโอย ไม่แปลกใจเลยที่เป็นพี่เมียนของเรา เกมที่มันสุดๆแล้ว โอยเจ้าคนแก่บัดซบ เร็วสิเช็ดให้เร็ว ทั้งชีวิตคุณ ไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส รองเท้าหนังแพงๆแบบนี้หรอก เป็นไงล่ะตาแก การแลกเปลี่ยนของฉันนี่คุ้มค่าดีนะ คุณ ควรขอบคุณฉัน ที่ให้โอกาสคุณเอาใบนัดกลับคืน พ่อ อย่าทำให้หนูต้องมองพ่อต่ำลง ถึงจะไม่เอาใบนัดใบนี้ หนูก็ไม่ยอมให้พ่อต้องเสียศักดิ์ศรีเพื่อหนู ถ้าฉันเช็ดรองเท้าให้คุณ คุณจะคืนใบนัดให้ใช่ไหม ตัวฉันนี่แหละ เป็นคนรักษาคำพูดเสมอ ลุงมุด หัวเข่าคุณอ่อนปวกเปียกขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นใครก็คุกเข่า รออะไรอยู่ ความอดทนของลูกชายท่านผู้นี้ มีจำกัด โอยเจ้าคนแก่นี่ โอยนี่ ตรงนี้มีรอยเปื้อนเร็วสิเช็ด เช็ดสิ มืออาชีพจริงๆ เฮ้ยเช็ดให้สะอาดหน่อย เฮ้ยตรงนั้นมีฝุ่นตรงนั้นมีฝุ่น เฮ้ย เร็วสิเช็ดเร็วสิเช็ด ดูเหมือนว่าการตัดสินของฉันผิด ลุงมุดไม่ใช่รัน ปรมาจารย์แพทย์รัน กระดูกเหล็กกล้า ยิ่งยโสเพียงใด ถึงแม้ว่าจะฆ่าเขา เขาก็ไม่ยอมทำเรื่องน่าอัปยศแบบนี้หรอก ตอนนี้คืนใบนัดได้แล้วใช่ไหม ไม่ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันต้องการให้เธอ อยู่เป็นเพื่อนฉันคืนหนึ่ง ฉันถึงจะให้ ฝันไปเถอะ ถึงตาย ฉันก็จะไม่ยอมจำนนต่อไอ้สารเลวอย่างแก จะดูถูกฉันยังไงก็ได้ แต่อย่ามาแกล้งลูกสาวฉัน น่ารัก จะดูถูกฉันยังไงก็ได้ แต่อย่ามาแกล้งลูกสาวฉัน น่ารัก ทำอะไรอยู่นะ มาได้มั้งดี มีคนน่ารักคนหนึ่งคือบัตรเชิญปลอมมาแอบเข้ามา แล้วยังบอกอีกว่าคุณเป็นคนให้ นี่มันไม่ใช่การแอบอ้างชื่อคนเพื่อมาหลอกลวงที่นี่เหรอ ฉันทนไม่ไหว เลยช่วยคุณสั่งสอนเธอหน่อย ผู้หญิง คราวนี้จะโกหกยังไงอีก แกน่ารัก นี่ฉันเป็นคนให้เธอ
บัตรเชิญ คุณให้เธอ เธอเป็นแค่หมอเถื่อน คุณให้เธอ กูจะทำอะไร ต้องไปรายงานให้มึงรู้ด้วยเหรอ ถอยไป บัตรเชิญให้เธอแล้ว รอเดียว แข่งให้ดีนะ ผู้หญิงไม่ว่าพ่อฉันจะให้เหตุผลอะไร ในการให้บัตรเชิญเธอ เธอก็ยังเป็นคนที่ถูกคนอื่นดูถูกหมอเถื่อนมาที่นี่เพื่อแข่ง ก็มีแต่ทำให้ขายหน้า ถึงจะเป็นหมอเถื่อน แต่ฉันก็มั่นใจในฝีมือตัวเอง ถ้างั้น เรามาพนันกัน พนันอะไร ก็พนันว่า ใครได้อันดับสูงกว่าในการแข่งขันคัดเลือก ถ้าเธอชนะ ฉันจะคุกเข่าขอโทษเธอ แต่ถ้าเธอแพ้ คุณต้องมาอยู่กับฉัน1 คืน ลูกสาวฉันจะไม่ยอมรับข้อเสนอแก ฉันรับพนัน ฉันขอเสี่ยง ดี ตอนกลางคืนอาบน้ำให้สะอาดแล้วรอฉันบนเตียง ฉันรับรองว่าจะทำให้คุณน่ะสุขสมเหมือนอยู่บนสวรรค์ คุณจบแน่ พี่เหมียนเป็นแพทย์แผนโบราณที่ดีที่สุดในรุ่นของเรา คุณเหรอ เอาไปเช็ดรองเท้าให้เขายังไม่พอ โอ้ย เพื่อจะได้ขึ้นเตียงพี่เหมียน คุณทุ่มเทจริงๆเลยนะ โรส เราได้จดหมายเชิญกลับมาแล้ว ทำไมคุณยังต้องสร้างปัญหาเพิ่มอีก ทำไม ฉันก็แค่ต้องการหลุดพ้นจากคุณ ยิ่งคุณไม่อยากให้ฉันทำอะไร ฉันก็ยิ่งอยากทำสิ่งนั้น คุณพูดอะไรบ้าๆบอๆคุณเกลียดฉันขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้เหรอ คุณคิดว่าฉันจะขอบคุณคุณ เพราะคุณเอาจดหมายเชิญกลับมาให้ฉันเหรอ นี่เป็นสิ่งที่คุณติดค้างฉัน และฉันก็ไม่ชอบวิธีที่คุณใช้การยอมคุกเข่า ฉันจะทุ่มเทเต็มที่ ให้พวกที่เรียกตัวเองว่าแพทย์แผนโบราณชั้นสูงดู แม้จะเป็นหมอเถื่อน ฉันก็ไม่ด้อยกว่าพวกเขา สวัสดี ฉันมาเพื่อเข้าร่วม การคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณ คุณเหรอ แน่นอน ในอนาคตฉันจะต้องเป็นหมอที่เก่งที่สุด โรส สู้ๆพ่อผิดแล้ว ฉันมีสิทธิ์อะไรไปขัดขวาง คุณในการไล่ตามความฝัน สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากผ่านการคัดเลือกมาหลายรอบ สุดท้ายเหลือเพียง4 คนที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ก็คือ ราชาแห่งเข็ม หวังเหมียนลูกชายของหวังเหยียนเซินทายาทของสำนักหมอปีศาจเฉาเฉวียนทายาทของสำนักซางหานจางตง และ หมอเท้าเปล่า โรส หมอเท่าเปล่าหมอระดับต่ำแบบนี้ ก็สมควรเข้าร่วม การคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณได้เหรอ ใครจะรู้ยังเป็นสาวน้อยอีก ตั้งแต่โบราณมา ผู้หญิงที่ทำงานด้านแพทย์มีน้อยมากสำนักแพทย์ชื่อดัง มักสืบทอดให้ผู้ชายไม่ให้ผู้หญิง มีแต่หมอเท้าเปล่าแบบนี้ ที่ไม่มีกฎระเบียบ ได้ยินว่าโควต้าของโรส ท่านรองประธานตั้งใจมอบให้มา หมอเท้าเปล่าเล็ก กลับได้รับความสำคัญจากท่านรองประธานขนาดนี้ ๆ น่าตลกจริง รอให้การแข่งเริ่ม โรสคงจะเผยความจริงออกมาแล้ว แพทย์แผนโบราณตกต่ำถึงเพียงนี้ แต่ละสำนักยังทะเลาะกันเอง ยังมีอคติกับหมอเท้าเปล่า วงการแพทย์แผนโบราณเละถึงกระดูกแล้ว จะฟื้นฟูได้อย่างไร การแข่งมี3 รอบ คือ การคัดแยกตัวยา วินิจฉัยโรค รักษาโรค โดยรองประธานของสมาคมแพทย์แผนโบราณ มาประกาศ การแข่งและกติกา กติกาการแข่งคัดแยกตัวยาคือ ให้ยา10 ชนิด ใคร คัดแยกได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง น้อยกว่า10 ชนิดจะถูกคัดออกทันที นี่มันยากอะไร สำหรับเราแน่นอนว่าไม่ยาก แต่สำหรับบางคนคงยากเหมือนปีนฟ้าเลย โรส การแข่งง่ายๆแบบนี้ คุณคงไม่ถูกคัดออกในรอบแรกใช่ไหม ยังมีข้อจำกัดอีก ผู้เข้าแข่งทุกคนต้องปิดตาทุกคน อะไร แค่ใช้กลิ่นก็สามารถจำแนกสมุนไพรได้
มันเป็นไปได้ยังไงกัน ฉันอยู่ในสำนักสังหาร ไม่เคยได้ยินวิธีแบบนี้เลย คุณทำได้ไหม แต่ก็ไม่สำคัญ ฉันมาวันนี้ แค่ผ่านมาให้ดูเป็นพิธี ผลของฉัน แค่ดีกว่าหมอตีนเปล่านั้น ก็พอแล้ว พี่เหมียนถึงแม้ ไม่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี้ ก็สามารถเข้าสมาคมแพทย์แผนโบราณได้ พ่อทำไมถึงให้ฉันปิดตา เมื่อฉันเป็นหมอแผนโบราณในอนาคต รักษาและจ่ายยาให้ผู้ป่วย ก็ไม่ต้องปิดตาใช่ไหม สิ่งที่ตาเห็นนี่นะ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงเสมอไป บางครั้งตาอาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด ในฐานะหมอ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือจำแนกสมุนไพรไม่ชัดเจน หากคุณจ่ายยาผิดให้ผู้ป่วย นั่นเท่ากับฆ่าคนเลย ลูกประคำควาย ไปเสา ทุกคนเตรียมพร้อม ขอประกาศ การแข่งขันจำแนกสมุนไพรรอบแรกเริ่มต้นแล้ว สมุนไพรอยู่ไหน 4 สาวพนักงานต้อนรับคือสมุนไพร พวกเธอผ่านการแช่ด้วยสมุนไพร 20 ชนิด พวกคุณต้องจากกลิ่นที่ร่างกายของพวกเธอปล่อยออกมาทำการจำแนก ตังกุย จิงหม้อ ลิ่วชวีตังกุย อูมิงจือ เชียนจินเจิ้ง เชียนหลี่จี ไปเสา ดอกแดนดีไล ดอกเบญจมาศ เกากี่ ตังกุย สมคน ลิ่วชวี จิงหม้อ เย่เหอ ชวนอู่ ฉันเดาไม่ออก การแข่งขันรอบแรกจบลง จะประกาศผลทันที แย่แล้วแย่แล้ว ผมมีสมุนไพรหลายชนิดที่ยังจำแนกไม่ได้เลย โอ้ยตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะ ผมว่าแม้แต่10 ชนิด ก็ยังจำแนกไม่ได้ คราวนี้คงต้องถูกคัดออกแน่ ผมจำแนกได้ทั้งหมด ไม่แปลกใจเลยที่พี่เหมียนเก่งขนาดนี้ ๆ จมูกนี่แหละที่ไวจริง ๆ ไม่เหมือนคุณน่ารักคนนั้น พูดพรึบๆไปตั้งเยอะแยะ มองก็รู้ว่าเดามั่ว แน่นอนอยู่แล้ว สมุนไพรมีค่าหลายชนิดขนาดนี้ ผู้หญิงบ้านนอกแบบนี้ มีโอกาสได้สัมผัสก็ยังไม่มี จางต้ง จำแนกสมุนไพรแบบปิดตาได้0 ชนิด คัดออก คุณจำแนกสมุนไพรไม่ได้สักชนิดเดียว ยังอยากได้ที่ 1อีกเหรอ หุบปาก ก็ไม่ได้ดีกว่าผมไปไหน เฉาฉวน จำแนกสมุนไพรแบบปิดตาได้12 ชนิด ผ่าน ขอโทษนะเพื่อน ผม ดีกว่าคุณนิดหน่อย ไม่เป็นไร จะคัดออกไปพร้อมกับคุณ อยู่กับ ต้องถูกคัดออกพร้อมกับขยะแบบนี้ ถูกคัดออกพร้อมกับขยะแบบนี้ นี่คือความอับอายของผมเลย หวังเหมียน จำแนกสมุนไพรแบบปิดตาได้16 ชนิด อยู่ในอันดับ1ชั่วคราว รองประธานหวัง ลูกชายท่านยังอายุน้อย แต่มีพรสวรรค์สูง ความสำเร็จในอนาคตคงไม่ต่ำกว่าท่านแน่ พ่อเก่ง ลูกก็ต้องเก่งตาม ยินดีด้วยนะ รองประธานหวังที่สามารถเลี้ยงดูทายาทที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ได้ ทั้งสองท่านชมเกินไปแล้ว ที่ยังทำคะแนนเต็มไม่ได้ ผมยังรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้าง พี่เหมียนสุดยอดจริง ๆ โอ้ยผมบอกแล้วไง ว่าพี่เหมียนของเรา นี่สุดยอดจริง คุณน่ารัก คุณจำแนกสมุนไพรได้กี่ชนิดล่ะ คงจะ ตอบได้ไม่ถึงครึ่งของผมใช่ไหม โรส จำแนกสมุนไพรแบบปิดตา โรส ปิดตาจำแนก ยาสมุนไพร20 ชนิด ๆ ได้คะแนนเต็ม ได้คะแนนเต็มและอยู่อันดับ1 อะไร การจำแนกยาด้วยการปิดตาไม่มีข้อผิดพลาด 20 ชนิด นี่เป็นไปไม่ได้
พิธีกรคุณต้องเข้าใจผิดแน่ ผลคะแนนของเราล้วนผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวด เป็นไปไม่ได้ที่จะผิดพลาด คุณพูดว่าหมอพื้นบ้าน ๆ เธอได้ ห คะแนนเต็มได้ยังไง ต้องเป็นการเดาแน่ๆ ใช่ เดา ต้องเป็นเพราะเดาแน่ คุณลองเดาดูสิ ถ้าคุณไม่ยอมรับกล้าแข่งกับฉันอีกครั้งไหม ๆ ผม พอแล้ว ยังไม่รู้สึกอายอีกหรือ การแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณ ยุติธรรมและเที่ยงตรง ไม่มีทางผิดพลาด โรยส์ การสอบเขียนเกี่ยวกับการจำแนกยา อันดับ รองประธานหวังมีสายตาที่ดีจริงๆ ไม่เพียงแต่ลูกชายตัวเองเก่งกาจเช่นนี้ แม้แต่หมอพื้นบ้านที่ให้โอกาสก็เก่งกาจเช่นนี้ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าการแข่งขันคัดเลือกของสมาคมแพทย์แผนโบราณครั้งนี้ก็คือรองประธานหวังนี่เอง เป็นการต่อสู้ภายในสายของคุณเองแล้ว 2 โรสเพียงแต่มีวาสนากับฉัน ยิ่งไปกว่านั้น เธอไม่ใช่คนในสายของฉัน สำหรับหมอพื้นบ้านคนนี้ก็ไม่คาดหวัง เมื่อกี้ เพียงแต่อาจเป็นเพราะเธอโชคดีเท่านั้น รอบนี้คุณแค่ ชนะพระโชคช่วย ฉันไม่มีทางยอมให้คุณ หวังว่าความสามารถของคุณจะใหญ่เท่ากับปากของคุณ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันรอบที่ 2 การวินิจฉัยโรค ต่อไปจะเป็นการแข่งขันรอบที่ 2 การวินิจฉัยโรค ผ่านการตรวจวินิจฉัยทั้ง 4 ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน วินิจฉัยอาการป่วยของผู้ป่วยนี้ ผู้ดำเนินรายการ ระยะห่างขนาดนี้ จะวินิจฉัยได้ยังไง กติกาของการแข่งขันครั้งนี้ ผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้วิธีต่างๆ ในการวินิจฉัย แต่ไม่สามารถเข้าใกล้ผู้ป่วย ลำดับการวินิจฉัย ตามอันดับจากรอบแรก เฉาเฉวียนอันดับ 1 คุณพ่อ คุณไม่สบายตรงไหนครับ สัตว์อะไร คุณไม่สบายตรงไหน ผมไม่เลี้ยงสัตว์ ผมถามคุณ ร่างกายคุณไม่สบายตรงไหน ตามตัวมันคัน ผมไม่มีหอก นี่หูหนวกแน่เลย นี่คือผลการวินิจฉัยของคุณ พูดเล่น ผมกำลังคิด เทคนิคสุดยอดของสำนักหมอผี การวินิจฉัยด้วยการดมกลิ่น ข่าวลึกลูกหลานของสำนักหมอผีประสาท การรับกลิ่นดีมาก สามารถวินิจฉัยโรคจากกลิ่น วันนี้ได้เห็นแล้ว ชื่อเสียงไม่หลอกจริง หน้าตาซีดพูดไม่ตรงกับใจ นี่คือ คุณพ่ออย่าทำให้ผมกลัว หลังคุณมีผีสาว โรคหวาดระแวง นี่โรคหวาดระแวงแน่ ขอเชิญคนต่อไป หวังเหมียน เชิญคนต่อไปค่ะ หวังเหมียน เดี๋ยวก่อนครับ ผมประกาศ แพทย์แผนโบราณแต่ละสำนักต่างมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ดังนั้น รอบนี้ อนุญาตให้ผู้เข้าแข่งขัน เชิญความช่วยเหลือจากนอกสนามได้หรือไม่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้คะรองประธาน นี่คงไม่เป็นไปตามกฎระเบียบใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าในฐานะ รองประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ กฎของผมคือกฎครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ พ่อ ผมจะถามผู้ป่วย2-3 คำถาม คุณช่วยสังเกตสภาพและสีหน้าของเขาด้วย ลุง ข้างๆคุณ เป็นผีอะไรกันนะ คุณพูดไม่จริง ไหนมีผีอะไร ภรรยาและลูกสาวของข้ามารับข้ากลับบ้าน ลุง ภรรยาของคุณบอกให้คุณแลบลิ้นออกมาให้ดู และถามว่าคุณรู้สึกไม่สบายตรงไหน ได้ ไม่ใช่ ภรรยาและลูกสาวของข้าตายไปหลายปีแล้ว จะเป็นไปได้อย่างไรที่อยู่ข้างๆข้า ข้าวิงเวียนศีรษะ ช่วยข้าด้วย ร่างกายเหนื่อยล้าหน้าแดง ลิ้นแดงมีฝ้าสีเหลืองเหนียว วิงเวียนศีรษะปวดหัว สงสัยและหลงผิด หูแว่วภาพหลอน นี่คืออาการจิตเภท โดยเฉพาะคือ อาการหยางหรืออาการยิน ต้องตรวจชีพจรก่อน ถึงจะวินิจฉัยได้อย่างละเอียด ต่อไปให้โรสทำการวินิจฉัยค่ะ จะวินิจฉัยอะไรอีก ผมกับพี่เหมียนใช้หมดแล้ว และอาการของผู้ป่วย วินิจฉัยได้เกือบหมดแล้ว
เธอจะวินิจฉัยออกมาอะไรได้อีก เป็นอะไรไป ไม่ไหวแล้ว อย่างคุณแบบนี้หมอตีนเปล่าที่ต่ำต้อยคงแม้แต่ความช่วยเหลือจากนอกสนาม ก็หาคนไม่เจอข้าว่าคุณควรจะไปอาบน้ำให้สะอาด และรอข้าบนเตียง ใครพูด โรส ข้ามาช่วยเธอ พ่ออย่ามายุ่ง ข้ารู้ว่าพ่อมีความรู้ทางการแพทย์บ้าง แต่ที่นี่ไม่มีที่ให้พ่อแสดงฝีมือ ข้าว่าเป็นใคร ที่แท้ก็เป็นพาราโรงอยากช่วยลูกสาวคุณ ก็ไม่ดูว่าคุณมีความสามารถนั้นหรือไม่ โอ้หรือว่าคุณยังมีอะไรอีก วิธีการรักษาที่วิเศษสุดๆอย่างนั้นหรือ ไม่ถึงขนาดนั้น ข้าก็แค่หมอป่าจากชนบท เมื่อก่อนอยู่ที่ชนบทหน้า กับหมอคนอื่น แอบเรียนมา2-3 ท่า แอบเรียนเทคนิคมา ก็มาอวดดีต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญ ไอ้แก่ นายมาทำให้ตลกหรือเปล่า ไอ้แก่นี่ใครกันไม่รู้จักประมาณตัวเลย ไหนๆก็มาประกวดแล้ว ให้ฉันลองดูหน่อยก็ได้ ยิ่งกว่านั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องสัมผัสผู้ป่วย พูดแต่เรื่องไร้สาระข้ารักษาคนมาทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินคำพูดไร้สาระแบบนาย พ่อเป็นอย่างไร ลูกสาวก็เป็นอย่างนั้น หมอเถื่อนเดินเร่ร่อนไปตามตรอกซอย ก็เลยติดนิสัยเลวร้ายจากโลกใต้ดิน ฉันดูพ่อลูกสาว2 คน นายก็เป็นพวกเดียวกัน มีแต่โม้และหลอกลวง ใช่แล้ว เด็กหนุ่มหลอกไม่สำเร็จ คนแก่ขึ้นมาหลอก พวกนายควรถอนตัวไปเองดีกว่า เพื่อไม่ให้อับอาย รีบออกไปซะ พวกหลอกลวงแบบนายทำให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียงของแพทย์แผนจีน ใช่แล้ว ดูจากท่าทางนี่ ผู้หญิง มีพ่อที่ไร้ความสามารถอย่างนายนะหนีไม่พ้นมือฉันแน่ อยากให้ฉันยอมแพ้ฝันไปเถอะ พ่ออย่าเพิ่มความยุ่งเหยิง การพนันที่ฉันตกลงเอง ฉันรับผิดชอบเอง เจ้าเด็ก พ่อเป็นพ่อเธอ พ่อจะดูเธอได้อย่างไร แกเข้าไปในปากเสือ เธอเชื่อพ่อ เกมนี้แหละ พ่อจะชนะให้เธอ นายจะทำอะไร พ่อกำลังทำอะไร ตรวจชีพจร นี่จะตรวจยังไง พ่อกำลังล้อฉันหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่น่าเชื่อพ่อเลย แน่นอนว่าเป็นพวกหลอกลวงทำได้ฉูดฉาดขนาดนี้ จะวินิจฉัยโรคได้ยังไง ฉันนึกออกแล้ว นี่คือที่เล่าขานกันว่าการตรวจชีพจรด้วยเส้นไหม นี่คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับการตรวจชีพจรด้วย เส้นได้ นึกไม่ถึงเลย นี่คือการตรวจชีพจรด้วยเส้นได้นี่เอง การตรวจชีพจรด้วยเส้นได้ มันมีอยู่จริงในเรื่องเล่าเหรอ หรือว่าในความเป็นจริง มีทักษะสุดยอดแบบนี้จริง ไม่รู้ แต่ว่านะ ในตำราโบราณมีบันทึกไว้เรื่องความจริงหรือความเท็จก็ไม่มีใครรู้แน่ ไอ้พันโรงนี่ น่าจะดูซีรีส์สั้นมากเกิน ยังรู้จักการตรวจชีพจรด้วยเส้นได้ทำท่าทางก็เหมือนจริงนะ จะดูได้จริงเหรอ ยังไม่แน่นะ การตรวจชีพจรด้วยเส้นได้คุณก็ทำได้ ลุงมุดคุณคือปรมาจารย์แพทย์จริง ๆ หรือเปล่า ความจริงจะเปิดเผยเร็วๆนี้ คุณอยากให้ฉันใช้การตรวจชีพจรด้วยเส้นได้ตรวจโรค แต่ฉันทำไม่ได้นะ โรส พ่อคุณเป็นตัวตลกที่ลิงส่งมา ใช่ไหม ยังไง คิดว่าทำท่าทางออกมา ก็จะตรวจโรคได้แล้ว คุณทำไม่ได้เหรอ ฉันสอนคุณได้ พูดเหมือนคุณทำได้จริง ถึงคุณจะทำได้ คุณจะสามารถในเวลาที่สั้นขนาดนี้สอนลูกสาวคุณได้เหรอ เอาการตรวจชีพจรด้วยเส้นได้ เป็นอะไรกัน นี่คือทักษะสุดยอดในตำนาน ไอ้พานโรงฉันดูคุณนะ คุณแค่เล่นกับพวกเรา หมอเถื่อนจริง ๆ เป็นนักต้มตุ๋น พวกคุณสายตาสั้น โง่เขลาไร้ความรู้ ใครเคยเป็นหมอผู้มีความสามารถจริงๆ โรส ตั้งสมาธิ ใจสงบจิตนิ่ง สัมผัสการเต้นบนเส้นได้ สัมผัสการไหลเวียนของพลัง ชีพจรลื่นเร็ว ร่างกายเดิมมีพลังอย่างมาก อารมณ์ไม่ราบรื่น ความโกรธทำลายตับ พลังอัดแน่นกลายเป็นไฟ ตรวจโรคจิตเภทอาการหยาง โอ้โห ชีพจรแม่นยำมาก นี่สามารถตรวจได้จริง ๆ นะ จริง ๆ ด้วย ในเวลาที่สั้นขนาดนี้ เรียนทักษะการตรวจชีพจรด้วยเส้นได้ เหลือเชื่อจริง ๆ ผมเป็นหมอมาครึ่งชีวิต สามารถได้เห็นทักษะเทพแบบนี้ โชคดีจริง คนแก่ซ่อนฝีมือ คนเล็กพรสวรรค์เหนือชั้น พ่อลูกคู่นี้เป็นใครกันแน่ ตรวจไม่ละเอียดพอ ตรวจชีพจรต่อไป นอกเหนือจากอาการข้างต้น ยังเพราะหลังจากป่วยนาน พลังและเลือดไม่สมดุล หัวใจควบคุมพลังและจิตวิญญาณ ตับเก็บเลือดและวิญญาณ จิตวิญญาณหัวใจขาดการบำรุง
ทำให้วิญญาณไม่อยู่กับร่องกับรอย จึงมีอาการภายนอกเมื่อครู่ตำราฮวงดีมีจริงกล่าวว่า หัวใจคืออวัยวะหลักของทั้ง5อวัยวะและ6ลำไส้หัวใจควบคุมจิตวิญญาณใจสงบลงโรคก็หายไปครึ่งแล้ว ทักษะเทพ ทักษะเทพจริงๆ สุดยอดจริง ขนาดโรคเก่าที่รักษาไม่หายยังวินิจฉัยได้ การตรวจชีพจรด้วยเส้นไหมนี่มันอัศจรรย์จริง ๆ การตรวจด้วยเส้นไหมเป็นแค่วิธีการ แต่การวินิจฉัยผู้ป่วยของโรสเมื่อกี้มาจากทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยม นี่มันอัจฉริยะชัดๆ เป็นอัจฉริยะของวงการแพทย์แผนจีน อัจฉริยะเลย พี่เมียน นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพ่อลูกคู่นี้ดูเหมือนจะมีฝีมือจริงๆ โดยเฉพาะตาคนนี้ ถึงกับตรวจชีพจรด้วยเส้นไหมได้ คราวนี้เราเจอคู่แข่งแล้ว ไม่เป็นไร ต่อไปคือขั้นตอนการรักษาที่สำคัญที่สุด ฉันสืบทอดวิชาหมัด5มังกรสหานคงจากพ่อ จะรักษาตาคนนี้ ง่ายได้ ไม่แปลกใจเลยที่เป็นพี่เมียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นการแยกแยะยา หรือการวินิจฉัยโรค ก็ต้องเน้นที่การรักษาเป็นหลัก ถ้ารักษาไม่ได้ อะไรก็ไร้ค่า พ่อหนูสำเร็จแล้ว ต่อไปจะมีกรรมการ3ท่าน ให้ความคิดเห็นและจัดอันดับ วิธีการวินิจฉัยโรคของทั้ง3ท่านทำให้พวกเราได้เห็นโลกกว้าง และที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือ การตรวจชีพจรด้วยเส้นไหมของโรส ส่วนการวินิจฉัยที่แม่นยำที่สุดก็คือโรสเช่นกัน ๆ ใช่แล้วโรสสมควรได้ที่ ฉันขอประกาศ อันดับที่ หวังเมี่ยน 1 อันดับที่ 2 ส่วนโจวฉวน วินิจฉัยโรคอย่างลวกๆ ตกรอบ รอบนี้ให้เธอได้อวดไป รอบหน้า ฉันจะไม่ยอมเธออีกแล้ว 3 รอบชนะ 2 ฉันชนะเธอแล้ว เธอคิดผิดแล้ว การแยกแยะยาและการวินิจฉัยเป็นแค่พื้นฐาน การรักษาโรคช่วยชีวิตคนต่างหากคือพื้นฐานของหมอ ถ้ารักษาไม่หาย เธอก็เป็นได้แค่ขยะ ต่อไปคือการแข่งขันรอบสุดท้าย การรักษาโรค ให้หวังเมี่ยนเริ่มก่อน นี่คือสุดยอดการฝังเข็ม หง5ตระกูล สุดยอดจริง อายุยังน้อย แต่ก็ฝึกฝนหง5ตระกูลจนเชี่ยวชาญแล้ว น่าจะกับท่านรองประธานหวังไม่ต่างกันเลย นี่คือลูกศิษย์เก่งกว่าครู เก่งกว่าครูจริง ๆ ไม่แปลกที่เป็นลูกหลานตระกูลใหญ่ รับตำแหน่งราชาเข็มจากท่าน อีกไม่นาน นี่คือหง5ตระกูล พ่อดูสิ นี่คือการฝังเข็มที่แท้จริง ๆ ใช่ หง5ตระกูลนี้แข็งแกร่งสุดขีด ถ้าฝังเข็มผู้ป่วยแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง อาการจะยิ่งแย่ลงแน่นอน หวังเหมียนคนนี้รีบร้อนอวดฝีมือ อาจลืมพื้นฐานของการรักษา คุณหมอเถื่อน2 คนนี้ มาวิจารณ์หง5ตระกูลที่นี่ น่าขำสุดๆ อาการคลุ้มคลั่งของผู้ป่วยหายแล้ว ต่อไปแค่ให้ยาตามใบสั่งยาเพื่อปรับสภาพ ซุ่งน้ำวิลิงเซียน โกจิ5ช่าง ใบสั่งยานี้ดีมาก เน้นการไหลเวียน ไหลเวียนได้ทุกอย่างก็ไหลเวียน จิตใจสดชื่น โรคจิตใจก็หายเอง มีใบสั่งยาของหวังเหมียนแล้วผู้ป่วยนี้ ไม่กี่วันก็หายดี กรรมการ3 ท่าน ผมฝังเข็มรักษาแล้ว และให้ใบสั่งยาแก่ชายแก่คนนี้ โรสคนนี้ยังจำเป็นต้องรักษาอีกไหม ไม่ โรอิสต้องฝังเข็ม โรอิสต้องใช้เข็ม ฉันปฏิเสธ ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องใช้เข็มอีกแล้ว และฉันก็ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับวิธีเข็ม5มังกรสำรวจพายุ ใช่ รองประธาน ให้โรสเขียนสูตรยาด้วยดีกว่า ดูว่าของหวังเมียนหรือโรสไหนผลการรักษาดีกว่า เพื่อเป็นเกณฑ์การแข่งขันรอบนี้ เกณฑ์การตัดสิน ท่านผู้อาวุโส ข้อเสนอนี้ดี ผู้หญิง คุณต้องแพ้แน่ สูตรยานี้เป็นของตระกูลหวัง สูตรลับที่สืบทอดมา ยิ่งกว่านั้นฉันใช้วิธีเข็ม5มังกรสำรวจนกฟีนิกซ์คุณรู้ของฉันอีกแล้ว สถานการณ์การรักษาเป็นอย่างไร ควรเขียนสูตรยาอย่างไร อาการป่วยของผู้ป่วยรุนแรงขึ้นแล้ว วิธีเข็ม5มังกรสำรวจนกฟีนิกซ์นี้ แค่นี้เอง เป็นไปไม่ได้ การรักษาของฉันไม่มีปัญหา จะ
จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะกรากเลือดและหมดสติ ชีพจรเริ่มขึ้นเล็กน้อยฝ้าที่ลิ้นไม่หาย นี่เป็นสัญญาณของไฟในใจที่พุ่งเข้าหัวใจ รองประธาน ตอนนี้มีเพียงคุณที่สามารถช่วยผู้ป่วยนี้ได้ ฉันรักษาไม่ได้5มังกรสำรวจนกฟีนิกซ์เป็นวิธีเข็มที่ร้อนแรงมาก ผลการรักษารุนแรง เมื่อกี้ลูกชายของฉันใช้แล้วครั้งหนึ่ง ไม่ควรใช้อีก มิฉะนั้นจะเกิดผลตรงข้าม คุณรักษาไม่ได้ ที่นี่มีใครอีกที่สามารถช่วยรักษาผู้ป่วยนี้ได้ โรสสามารถรักษาได้ หรือพ่อของเธอก็สามารถรักษาได้ คุณรักษาไม่ได้ ยังหวังคนรุ่นใหม่เหล่านี้ได้อีกหรือ และคนทำความสะอาดที่น่าเกลียดนั้น ใช่ แม้ว่าเขาจะตรวจชีพจรด้วยเส้นได้ ก็ไม่แน่ว่าจะรักษาโรคได้นะ งั้นพวกคุณมาช่วยสิ ถ้าร่างกายไม่สบายไม่อยู่ในสภาพ word check card word card mic but death check card ฉันจะรักษา แม้ว่าไม่รู้ว่าทำไมพ่อให้คุณมาช่วยรักษา แต่5มังกรสำรวจนกฟีนิกซ์ของฉันรักษาไม่ได้ คุณก็รักษาไม่ได้ พี่เหมียนเทคนิคการใช้เข็มของเด็กสาวนี้ดูน่าทึ่งมากเลย เทียบกับหงส์5ตระกูลของคุณดูจะเก่งกว่าเลย เป็นไปไม่ได้หงส์5ตระกูลของตระกูลเราไร้ผู้เทียบเคียง เทคนิคการใช้เข็มห่วยๆแบบนี้ จะเก่งกว่าหงส์5ตระกูลได้ยังไง พี่เหมียนพูดถูก เทคนิคการใช้เข็มที่ดูสวยงามของเด็กสาวนี้ เกือบทำให้ฉันหลงเชื่อแล้ว ชีพจรปกติ หายใจสะดวก อาการของผู้ป่วยคงที่แล้ว โรสเทคนิคการใช้เข็มที่คุณใช้คืออะไรทำได้เก่งขนาดนี้ แค่เทคนิคพื้นๆไม่มีอะไรน่าพูดถึง เด็กสาวคนนี้ถ่อมตัวจัง เทคนิคการใช้เข็มที่มหัศจรรย์แบบนี้ มองทั่วทั้งวงการแพทย์แผนโบราณ ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆเลยนะ กรรมการคุณหมายความว่าอะไร เทคนิคการใช้เข็มห่วยๆแบบนี้มันน่าชมเชยขนาดนั้นเลยเหรอ เทียบกับหงส์5ตระกูลของเรา ต่างกันไม่รู้กี่ขุมที่เธอรักษาผู้ป่วยได้ ก็แค่บังเอิญ เทคนิคการใช้เข็มของโรส เก่งกว่าหงส์5ตระกูล พ่อ คุณจะเสริมกำลังคนอื่นลดกำลังตัวเองได้ยังไง น่าเบื่อ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณแสดงฝีมือ ใช้หงส์5ตระกูล ผู้ป่วยนี้ก็ไม่ถึงขั้นนี้ ฉันประกาศว่าการแข่งขันรอบนี้ โรสชนะ สมควรอย่างนี้แหละ โรสในการแข่งขัน3 รอบ ได้อันดับ1ทั้งหมด เป็นอันดับ1ของสมาคมแพทย์แผนโบราณปีนี้ อันดับ1ผู้แข่งขันอื่นๆ กรุณาออกไป หยุดก่อนเหมียน คุณลืมข้อตกลงของเราเหรอ ลืมแล้วหรือ ข้อตกลงของเรา ข้อตกลงอะไร แกพูดเองนี่ ถ้าแพ้ก็ต้องคุกเข่า ขอโทษฉัน ไงล่ะ ตอนนี้จะไม่ยอมรับแล้วเหรอ ฉันพูดเหรอทำไมฉันจำไม่ได้เลย นี่แหละ ที่เรียกว่าสายแพทย์ชื่อดัง พูดออกไปแล้วไม่ยอมรับ ไม่มีสัจวาจาเลย คนอย่างแก สมควรเป็นหมอได้ยังไง ผู้หญิงแกเป็นหมอตีนเปล่าดำต้อย หมอตีนเปล่า มาคุยเรื่องความยุติธรรมกับฉัน ที่นี่ กูคือความยุติธรรม กูคือความถูกต้อง ทำไมล่ะ ก็เพราะฉันเป็นรองหัวหน้าสมาคมแพทย์แผนโบราณ ราชาเข็มเทพแห่งกรุง ลูกชายของวิน พวกแก กับพ่อคนทำความสะอาดของแก ก็เป็นขยะชั้นต่ำเหมือนกัน คุกเข่า ขอโทษลูกสาวฉัน ถอยไป แกเป็นใคร มาที่นี่กับฉัน มาสั่งนั่นสั่งนี่ พูดอีกแค่คำเดียวขาหักแน่ เชื่อไหม บังอาจ พูดกับคุณหลินยังไงกัน ปกติฉันก็ตามใจแกเกินไปแล้ว พ่อถึงขั้นปกป้อง คนทำความสะอาดเหม็นๆด้วย คนทำความสะอาดคนนี้มีเบื้องหลัง ต้องประคองพวกเขาไว้รอประธานมาหุบปากที่นี่ไม่มีสิทธิ์ให้แกพูด เนื่องจากเธอชนะเลิศ ในการแข่งขันคัดเลือก ดังนั้นสมาคมแพทย์แผนโบราณ ก็จะรับเธอเข้าเป็นสมาชิก ในบรรดาคณะกรรมการ โปรดเลือกสักคนเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์เธอ สาวน้อยเลือกผมสิ ผมจะถ่ายทอด วิชาความรู้ทั้งหมดที่มี เลือกผม ผมจะทำให้เธอมีชื่อเสียง ผู้หญิงอย่างแกแกล้งทำอะไร รีบเลือกซะพลาดโอกาสนี้ไป ก็จะไม่มีอีกแล้ว พวกต่ำต้อยอย่างพวกแกหมอตีนเปล่า พลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตแบบนี้ พวกแกทั้งชีวิตก็จะเป็นแค่มดปลวก ฉันไม่เลือกใครทั้งนั้น ฉันไม่เลือกใครเลยค่ะ อายุยังน้อยแต่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ น่าชื่นชมจริง ใครพูด
ออกมาซะท่านประธาน คำพูดเมื่อกี้คือผมพูด คุณมีอะไรจะพูดไหม ไม่มีครับ ขอโทษเด็กผู้หญิงคนนี้ ท่านประธาน ผม ไอ้บ้าคำพูดของท่านประธาน คุณไม่ได้ยินใช่ไหม เรียกขอโทษเขาซะ ขอโทษผมผิด ขอให้คุณยกโทษให้ผม โรสไม่ยอมรับ คุณก็ต้องคุกเข่าอย่างนี้ ท่านประธาน คุณคิดว่าอย่างนี้ได้ไหม เด็กผู้หญิง คุณเป็นคนใจกว้าง ยกโทษให้เขาสักครั้งเถอะ ผมกลับไปนะ จะลงโทษอย่างเคร่งครัด 20 ปีผ่านไปในชั่วพริบตา ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้ง คุณรู้ไหม หลายปีนี้ผมหาคุณหาจน เหนื่อยแค่ไหน พ่อคุณรู้จักท่านประธานเจ้าหงหมิงไหม รู้จักประธานจอมเหรอ ก็ไม่ค่อยสนิทกัน แค่สมัยยังหนุ่ม เคยมีเรื่องกันนิดหน่อย เธอพูดแบบนี้ทำร้ายจิตใจฉันจริงๆนะ เราเคยเป็น คนที่สนิทกันที่สุดเลยนะ นั่นมันอดีตแล้ว ตอนนี้ฉันไม่อยากมีอะไรกับเธอเลย ก็ไม่อยากข้องเกี่ยวกับวงการแพทย์แผนจีนด้วย 20 ปีไม่เคยเปลี่ยน เธอยังดื้อรั้นเหมือนเดิม กลับมาสิ วงการแพทย์แผนจีน ตอนนี้แพทย์แผนจีนตกต่ำ ต้องการให้เธอกลับมา มาช่วยกอบกู้แพทย์แผนจีน คนนี้มีที่มาอะไรกันแน่ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้พานโรงคนนี้มีที่มาอะไร อย่าถามมาก ฉันเลิกเป็นหมอแล้ว จะไม่รักษาใครอีกแล้ว ฉันจะปล่อยให้ เธออยู่เฉยๆได้ยังไง โรสใช่ไหม การแสดงของเธอเมื่อกี้ ฉันเห็นหมดแล้ว เธอจะยอมเป็นศิษย์ฉันไหม เธอต้องรู้ไว้ว่า ฉันกับปรมาจารย์แพทย์รัน เรียนอาจารย์คนเดียวกัน เธอเป็นศิษย์ฉัน ก็เหมือนได้เป็นศิษย์ปรมาจารย์แพทย์ หนูยอมค่ะ ไม่ได้ ฉันไม่เห็นด้วย พ่อ ทำไมกัน การได้ใกล้ชิดพี่รันคือความฝันของหนู ตอนนี้หนูใกล้จะได้ใกล้ชิดพี่รันแล้ว พ่อทำไมถึงห้ามหนูล่ะ ไม่ได้ พ่อบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ จะเข้าแวดวงแพทย์แผนจีนก็ได้ แต่เป็นศิษย์จอมเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด โรสเป็นอะไรไหม อย่าทำให้พ่อตกใจนะ เหมือนไมล์มากเลย ลูกสาวเธอ สืบทอดโรคประหลาดของไมล์มาจริงๆด้วย เธอเลิกเป็นหมอแล้ว แล้วลูกสาวเธอล่ะจะทำยังไง ไม่ต้องห่วง เป็นประธานของเธอไปเถอะ ฉันตามหาเธอมาจนได้ จะให้เธอหายไปง่ายๆได้ยังไง อยู่ ในอนาคต ฉันจะจัดงานเลี้ยงรับสิทธิ์ ให้เธอเป็นคนจัด ครับ พ่อ ประธานจอมบ้าไปแล้วเหรอ ถึงจะรับหมอเถื่อนเป็นศิษย์แล้วยังจะจัดงานเลี้ยงรับศิษย์อีก หุบปาก ประธานเป็นคนที่เธอจะวิจารณ์ได้ยังไง จากนี้ไป ถ้าเจอโรส เก็บท่าทีหยิ่งโสของเธอไว้ ไปคบหาด้วย ไม่จำเป็นหรอกมั้ง พื้นเพของเด็กคนนี้ เธอคือคนที่คุณไม่ควรไปหาเรื่องด้วย ฟังฉันไว้ก็แล้วกัน ชีพพจน์เร่นผิดปกติ หนาวสั่นและเหงื่อออก หรือว่าเป็นโรคประหลาดนี้ ฉันสัญญากับเธอ มู่หวาน มู่หวาน ฉันขอโทษเธอ อาการป่วยของโรส มันรุนแรงกว่าที่เธอมา และแย่กว่า ตอนนี้ฉันควรทำยังไงดี หมดหนทาง พี่รันต้องปกป้องลูกสาวของเราให้ดี
เข็มแรกเผาเขาให้ร้อน เข็มที่ 2 เย็นซึ้งถึงใจ เข็มที่ 3 ปีศาจยังต้องครวญ เข็มที่ มือแห่งเจ้าแม่กวนอิม 4 เข็มที่ เข็มเทวะ 5 ชีพจรกลับมาเป็นปกติ นี่คืออาการที่หายดีแล้วนะ เข็มเทวะรักษาโรคนั้นได้ แล้วทำไมมู่หวานถึงเสียชีวิตล่ะ จอม แกมันน่าเกลียด พ่อตื่นแล้วดื่มยานี่เร็ว เมื่อกี้โรสจับชีพจรพ่อมาแล้ว แค่เหนื่อยเกินไปหน้า พักผ่อนให้เต็มที่สัก 2-3 วันก็หายแล้ว นั่นอะไร นี่คือบัตรเชิญจากสมาคมแพทย์แผนโบราณ ท่านประธานเจ้าจะจัดงานเลี้ยงรับขวัญให้โรสเป็นศิษย์ โรสจะได้ทำความฝันให้เป็นจริงแล้ว เธอห้ามไปเป็นศิษย์ของเจ้ากูหมิง ทำไมล่ะ เพราะเขาเป็นฆาตกรที่ฆ่าแม่เธอ พ่อพูดอะไรไม่จริง แม่ของโรสจะเป็นไปได้ยังไง ที่จะเกี่ยวข้องกับท่านประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ พ่อไม่ใช่บอกว่าแม่โรสป่วยตายไปแล้วเหรอ ลุงก็เคยคิดว่าแม่เธอป่วยตายเหมือนกัน จนกระทั่งลุงช่วยชีวิตเธอขึ้นมา ลุงถึงได้รู้ความจริงของเรื่องนี้ พ่อหมายความว่า ตอนโรสเป็นลมในงานคัดเลือกสมาคมแพทย์แผนโบราณ พ่อเป็นคนช่วยโรสเหรอ ใช่ลุง ลุงมุด พ่อทำให้โรสผิดหวังมากจริงๆ โรสเคยคิดว่าพ่อแค่ขี้ขลาดไร้ความสามารถ ไม่คิดว่าพ่อยังหน้าไว้หลังหลอกอีก โกหกคน โรส เป็นลุงจริงๆ ลุงไม่ได้โกหกเธอ พอแล้ว อย่าพูดอีก เป็นท่านประธานเจ้าต่างหากที่ช่วยโรส แต่พ่อกลับอยากแย่งความดีความชอบของท่าน พ่อก็ไม่ชั่งน้ำหนักตัวเองบ้างเหรอ ว่ามีความสามารถพอไหม คิดว่าทำแบบนี้โรสจะรู้สึกขอบคุณพ่อเหรอ ฝันไปเถอะ โรส เธอฟังลุงอธิบายก่อน ฉันไม่ฟังค่ะ คุณจะฉีกบัตรเชิญทิ้งก็ไม่มีประโยชน์หรอก คุณห้ามฉันไม่ได้ ฉันต้องฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์ประธานจอมให้ได้ โรส จอมคือฆาตกรแม่ของเธอนะ เธอจะฝากตัวเป็นศิษย์กับศัตรูได้ยังไง เธอจะหน้าไม่ลืมแม่ของเธอได้ยังไง ไม่ ฉันจะต้องหยุดเธอให้ได้ ปล่อยมือซะ ลูกสาว เร็วๆนี้แหละ คุณจะตื่นขึ้นมาเร็วๆนี้ ประธานจอม ลูกสาวคุณบาดเจ็บสาหัส สมองได้รับความเสียหายรุนแรง ดูถ้าคงไม่ตื่นขึ้นมาอีกตลอดชีวิตแล้ว ไม่ เป็นไปไม่ได้ ยังมีหวังอยู่แน่นอน ประธานจอมคุณใจเย็นๆ คุณก็เรียนแพทย์มาเหมือนกัน คุณควรจะรู้ดีกว่าใครๆ เข็มเทวสวรรค์ มีเพียงเข็มเทวสวรรค์เท่านั้นที่รักษาลูกสาวฉันได้ จากนี้ไป ค้นหาอย่างเต็มที่ร่องรอยของรัน ต้องหาตัวเขามาให้ฉัน ท่านประธาน ฉันมาเตือนคุณหน่อย ข้อตกลงของเรา วางใจ ปล่อย ใช่ ขอแค่รักษาลูกสาวฉันให้หาย ฉันจะปฏิบัติตามข้อตกลงของเรา โรสยินดีด้วยนะ ได้ความสนใจจากท่านประธานจอม อนาคตไกลแสนไกล ต่อไปช่วยดูแลกันด้วยนะ ใช่แล้ว อายุยังน้อย ฝีมือทางการแพทย์ก็เก่งกาจถึงเพียงนี้ ตอนนี้เลย อีกทั้งยังฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านประธานจอม จากนี้ไป คุณโรสจะต้องมีชื่อเสียงในวงการแพทย์แผนโบราณ ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการแพทย์ ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสอง ต่อไปขอความช่วยเหลือด้วย ได้เลย ในงานคัดเลือกแพทย์แผนโบราณชนะติดต่อกัน3 ครั้ง
นั่นแน่นอนว่าเป็นเรา อัจฉริยะของวงการแพทย์แผนโบราณ เป็นอนาคตของการฟื้นฟู ความหวังของแพทย์แผนโบราณเรา คุณโรสก่อนหน้านี้ ระหว่างเรามีความเข้าใจผิดบางอย่างวันนี้ผมขอแสดงอย่างเป็นทางการ ความขอโทษของผม จากนี้ไป เราทั้งคู่ทำงานที่สมาคมแพทย์แผนโบราณ หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ คำขอโทษของคุณ ฉันไม่รับ ยิ่งไปกว่านั้นชาตินี้ของฉัน จะไม่กับคุณ คนแบบนี้เป็นเพื่อน ผู้หญิง เพิ่งจะได้พึ่งพาท่านประธานจอม ก็คิดว่าสบายใจแล้ว ไม่ช้าก็เร็วสักวัน ผมจะกดคุณไว้ใต้ตัว เหยียบย่ำอย่างรุนแรง หยุด คนกวาดพื้น นี่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ จะเข้ามาได้ง่าย ฉันมาหาจอม ๆ หน้าขัน ท่านประธานจอม เป็นคนที่คุณอยากพบก็พบได้ง่ายๆเลยแม้ว่าโรสจะเป็นลูกศิษย์ของท่านประธานจอม คุณในสายตาผมก็แค่คนเก็บขยะ ในฐานะทายาทของราชาเข็มเทพ ไม่มีมารยาทเลย ถ้ายังพูดจาไม่ดีอีก ผมจะสอนคุณแทนพ่อคุณ มาแกล้งทำกับผม ลืมครั้งก่อนที่คุกเข่าถูรองเท้าให้ผม โรสเพิ่งจะเป็นลูกศิษย์ของท่านประธานจอม คุณก็กล้าดูด่าผม เป็นคนที่อาศัยอำนาจคนดูจริง หยุด หยุดก่อน เธอมาทำอะไรที่นี่ โรส ที่จอมรับเธอเป็นศิษย์ต้องมีแผนร้ายอะไรแน่ แผนร้าย หรือว่าฉันไม่สามารถใช้ฝีมือทางการแพทย์ของตัวเอง ให้ประธานจอมเห็นคุณค่าได้งั้นเหรอ พ่อเป็นหมอเถื่อน พ่อรักษาไม่เก่ง ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่เก่งไปด้วย โรส เธอมีความสามารถแค่ไหน ในใจเธอก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันไม่มีฝีมือ แล้วฉันจะชนะการแข่งขันได้ยังไง คุณเป็นอะไรไป ทำไมถึงไม่เห็นว่าลูกสาวตัวเองเก่ง การได้เป็นศิษย์ประธานจอม เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ ที่สามารถเปลี่ยนฐานะของทั้งครอบครัวคุณได้ ใช่แล้ว ถ้าเป็นพ่อแม่คนอื่น เห็นลูกสาวมีโอกาสแบบนี้ คงจุดประทัดฉลองไปแล้วทำไมคุณถึงยังมาขัดขวาง พ่อ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมพ่อถึงไม่อยากให้ฉันได้ดี บางทีฉันก็สงสัยจริงๆ ว่าฉันเป็นลูกแท้ๆของพ่อหรือเปล่า โรส เธอเข้าใจพ่อผิดไปมาก พ่อแค่ต้องการปกป้องเธอ คนแบบนี้ฉันเจอมาเยอะ ก็แค่อยากควบคุม ลูกตัวเอง ใช้ข้ออ้างว่าเพื่อลูก มาควบคุม ชีวิตของลูกสาว คุณโรสมีพรสวรรค์เป็นคนเก่งกาจทำไมถึงมีพ่อที่เห็นแก่ตัวและต่ำช้าแบบนี้ ได้ยินไหม พ่อฟังดูสิคนอื่นเขา พูดถึงพ่อยังไง พ่ออย่าได้ดื้อรั้นอีกเลย คนที่ดื้อรั้นคือเธอนะ พ่อถามเธอครั้งสุดท้าย เธอจะฝากตัวเป็นศิษย์กับจอมจริงๆใช่ไหม ฉันบอกให้รู้ วันนี้ถึงฉันจะต้องตัดความเป็นพ่อลูกกับพ่อ ฉันก็จะฝากตัวเป็นศิษย์กับประธานจอม ได้ เธอต้องเสียใจแน่ ถ้าฉันฟังคำพ่อ ฉันถึงจะเสียใจไปตลอดชีวิต งานเลี้ยงฝากตัวเป็นศิษย์วันนี้ อาจารย์ตั้งใจมาจัดเตรียมให้ฉัน ฉันไม่หวังให้พ่อสนับสนุน แต่ฉันก็ไม่มีวันยอมเด็ดขาด พ่อมาสร้างความวุ่นวาย ใครก็ได้ เอาเขาออกไปให้พ้น ไล่เขาไปให้พ้นจากที่นี่ หยุด หยุดเสแสร้งอีกสิ ไม่มีใครค้ำจุนแล้ว ฉันจะดูว่าสุนัขอย่างคุณ จะเสแสร้งได้อีกนานแค่ไหน คุณออกไปให้พ้น ยังแข็งข้ออีกเหรอ อยากเข้าไปหาลูกสาวใช่ไหม ได้ คุณคลานลอดใต้ขาฉันไป ฉันจะให้คุณเข้าไป เกิดอะไรขึ้น คุณทำอะไรลงไป คุณทำอะไรกับฉัน ลงโทษเล็กน้อย ถ้าคราวหน้ายังกล้าพูดจาไม่ดีอีก ฉันจะทำให้คุณทั้งชีวิตที่เหลือจะพูดไม่ได้อีก ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ลูกเป็นอะไรไป พ่อช่วยฉันด้วย บอกฉันว่าใครท พ่อของโรส ไอ้พานโรงนั่น ฉันต้องฆ่าเขาให้ได้ ำ คุณอย่าก่อเรื่องอีกเลย พ่อของโรส คุณ
คุณล่วงเกินเขาไม่ได้หรอก พ่อ โรสฉันล่วงเกินไม่ได้หรอกไอ้ผ่านโรงนั่นฉันเองก็ล่วงเกินไม่ได้เหมือนกัน ใช่ ฉันเตือนคุณอีกครั้ง อยู่ห่างพวกเขาให้มากๆ ถ้าไม่คุณก็ใส่หัวออกไปจากตระกูลหวังซะ ฉันเข้าใจแล้ว ข้ารักษาคนมามากมาย แต่ยังไม่เคยรับสิทธิ์เลย แต่ในวันนี้ ตัดสินใจรับโรสเป็นสิทธิ์ และหวังว่า ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ ช่วยเป็นพยานให้ด้วย ดี เริ่มพิธีไหว้ครู ถวายน้ำชา พิธีเสร็จสิ้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โรสก็คือ ประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ ศิษย์ของตอม ขอให้เธอรักษาจิตวิญญาณแห่งการแพทย์ และรับผิดชอบในการช่วยชีวิตผู้คน พิธีไหว้ครูจบลงแล้ว เธอมีของขวัญให้อาจารย์หรือเปล่า ขอโทษค่ะอาจารย์ ไม่รู้ว่าต้องเตรียมของขวัญมา ไม่เป็นไร แค่เอาวิธีการใช้เข็มที่พ่อสอนมา มอบให้ข้าเป็นครูก็พอแล้ว แปลกจัง ทำไมประธานถึงสนใจวิธีของหมอเถื่อนล่ะ หรือว่าเขาต้องการยึดเป็นของตัวเอง ตอนแข่งคัดเลือก พวกเราเห็นกันหมดว่าเทคนิคการใช้เข็มของเด็กคนนั้นสุดยอดจริงๆ ยิ่งกว่าเข็มมังกร5สำรวจหงส์อีก พ่อครับทำไมประธานจอมถึงสนใจวิธีเถื่อนล่ะ เถื่อน เข็มมังกร5สำรวจหงส์ของตระกูลเรา ยังสู้เทคนิคนี้ไม่ได้ มันจะเถื่อนได้ยังไง พ่อหมายความว่าเทคนิคนี้มีที่มาที่ไป อาจารย์คะ อาจารย์ต้องการเทคนิคการใช้เข็มของพ่อฉันไปทำไม เทคนิคนั้นมันไม่เข้าท่า ไม่มีอะไรพิเศษ ดูเหมือนว่า พ่อของเธอไม่ได้บอกอะไรเธอเลย เทคนิคที่ไม่เข้าท่า ที่จริงแล้ว คือเข็มเทวสวรรค์ อะไร เข็มเทวสวรรค์นั่นเป็นทักษะสุดยอดของปรมาจารย์แพทย์รันที่มีเพียงคนเดียว โรสจะไปรู้ได้ยังไง ผมบอกแล้วไง บนโลกนี้ที่เหนือกว่าวิธีการปักเข็ม5มังกร ทั้ง 5 ก็มีแค่เข็มเทวสวรรค์นี่แหละ ชิน พ่อ ท่านประธานจอมพูดจริงนะ โรสในการแข่งขันใช้วิธีนี้จริงๆ เป็นเข็มเทวสวรรค์จริงๆ คนสอนเธอคือพ่อเธอ งั้นพ่อเธอก็คือปรมาจารย์แพทย์ ท่านไม่ให้ผมไปยุ่งกับเขา ที่แท้ท่านรู้มาก่อนแล้ว เขาคือปรมาจารย์แพทย์ อาจารย์เข้าใจผิดหรือเปล่า นั่นจะเป็นเข็มเทวสวรรค์ได้ยังไง นั่นเป็นทักษะสุดยอดของปรมาจารย์แพทย์นะ เธอยังไม่เข้าใจอีกหรือ พ่อเธอคือรัน คือปรมาจารย์แพทย์ เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นแค่พานโรง จะเป็นปรมาจารย์แพทย์รันได้ยังไง ใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวก็รู้ เอาเทคนิคการปักเข็มที่เธอเรียนมา โชว์ให้ข้าดูหน่อย ขอโทษค่ะอาจารย์ ฉันเรียนมาได้แค่3 เข็ม สิทธิน้องที่ดีของข้า เขาคือปรมาจารย์แพทย์จริง แกจะยัง ๆ ยังไม่ยอมออกมาอีกหรือ ผมจำได้นั่นคือรัน ปรมาจารย์แพทย์รัน ปรมาจารย์แพทย์กลับมาแล้ว วงการแพทย์แผนจีนของเรามีทางรอดแล้ว รัน เขาคือปรมาจารย์แพทย์ เทียบกับก่อนผ่าน3 ด่าน ท่าทางของเธอนี่ต่างกันลิบลับเลย นี่แหละคือสิทธิน้องปรมาจารย์แพทย์ ผู้สง่างามไร้เทียมทานของข้า คุณคือปรมาจารย์แพทย์ คุณคือปรมาจารย์แพทย์จริง ขอโท ๆ ษ คุณหลอกฉันมา20 ปีแล้ว ขอโทษตลอดมา ก็ผ่านไปแล้ว ชัดเจนว่าคนที่ฉันศรัทธาที่สุดคือปรมาจารย์แพทย์ คือปรมาจารย์แพทย์ คุณทำไมต้องหลอกฉัน โรส ฉันก็มีเหตุผลที่ต้องท ถ้าวันนี้ไม่ใช่อาจารย์ รับฉันเป็นศิษย์ คุณตั้งใจจะปิดบังตลอดไปใช่ไหม นี่มันอะไรกัน พอแท้ๆ กลับปิดบังลูกสาวตัวเอง พระเจ้าชอบเล่นกับฉันจริงๆ สิ่งที่ฉันค้นหาอย่างยากลำบาก ไอดอลและต้นแบบอยู่ใกล้ฉันเอง ผ่านมาหลายปีแล้ว ฉันพยายามเพราะคุณเป็นต้นแบบตลอดมา ในสายตาคุณ ฉันเป็นเรื่องตลกใช่ไหม ำ ไม่ใช่ ความพยายามของคุณ ฉันเห็นทั้งหมด จริง ๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องตามฉัน คุณสามารถเดิน
เส้นทางของตัวเอง สิทธิ์น้อง นี่คือความผิดของคุณ ทำไมต้องหลอกลูกสาวตัวเอง หรือว่า คุณกลัวเธอรู้ คุณรักษามายจนตายเอง โทษคุณใช่ไหม นี่คือเหตุผลที่คุณร่วมมือหลอกฉัน ไม่ใช่ มีเหตุผลหลายอย่าง เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้คุณทีหลัง วันนี้ฉันมาหาจอมมาเพื่อสสางบัญชี สสางบัญชี สสางบัญชีอะไร เขาเป็นอาจารย์ฉัน และเป็นศิษย์พี่ของคุณ เขายังช่วยชีวิตฉัน คุณควรขอบคุณเขา คุณมีเหตุผลหน่อย คุณยังไม่เห็นใช่ไหม จอมรับคุณเป็นศิษย์ก็เพื่อเข็มเทวสวรรค์ แล้วยังไง ไม่ว่าอาจารย์มีจุดประสงค์อะไร อย่างน้อยก็ไม่หลอกฉัน การมอบเข็มเทวสวรรค์ให้อาจารย์ ก็ควรแล้ว คุณดูสิ ลูกสาวคุณยังเข้าใจดีกว่าคุณ ตอนนี้แพทย์แผนจีนตกต่ำ เสียงเรียกร้องยกเลิกแพทย์แผนจีนยิ่งใหญ่ขึ้น ฉันเรียนเข็มเทวสวรรค์ก็เพื่อช่วยแพทย์แผนจีน ช่วยแพทย์แผนจีน เก็บหน้ากากจอมปลอมของคุณไปซะ คุณย่างเข็มเทวสวรรค์เพียงเพื่อตอบสนองความต้องการส่วนตัวของคุณ รัน คุณมีสิทธิ์อะไร ตำหนิประธาน คุณรักษาแม่ฉันจนตาย หลอกฉันมา 20 ปี คุณคือคนที่จอมปลอมที่สุด ไอ้สารเลว จอมคือคนที่ฆ่า ไม่ อะไรนะ ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม คือจอมฆ่าภรรยาของปรมาจารย์แพทย์รัน มันเป็นไปได้อย่างไรเครอนี่คงไม่ใช่รันเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบและพูดแบบนี้โดยเจตนาใช่ไหม หากเป็นเช่นนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องร่วมกับพวกขี้ข้าต่ำตม โอ้ย แต่เดิม ยังหวังว่ารันจะสามารถฟื้นฟูแพทย์แผนโบราณของเรา ไม่คิดว่าเป็นคนเลวทรามเช่นนี้ คุณพูดมั่ว ประธานสมาคมทำไมต้องฆ่าแม่ฉัน สิทธิ์น้องคำพูดนี้พูดมั่วไม่ได้นะ เหตุผลอะไรที่จะฆ่าเธอ คุณฆ่าภรรยาของฉัน และขึ้นเป็นประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ เหตุผลนี้ยังไม่พอใช่ไหม 20 ปีก่อน ฉันใช้เข็มเทวสวรรค์รักษาโรคของภรรยาของฉัน หลังจากนั้นฉันก็หมดสติ คุณก็ทำร้ายเธอ ยังมีเรื่องนี้ด้วย จริงหรือเปล่ารัน คุณรู้ได้อย่างไร ว่าเป็นเข็มเทวสวรรค์ที่รักษามาย หรือคุณรักษามายจนตาย ลูกสาวของฉันและภรรยาของฉันป่วยด้วยโรคประหลาดชนิดเดียวกัน 3 วันก่อน ฉันใช้เข็มเทวสวรรค์รักษาเธอ วันนั้นฉันก็จำได้ หลังจากฉันใช้เข็มมีรูเข็มเพิ่มขึ้นมาอีก 1 หลังจากฉันหลับหมดสติ คุณก็ใช้เข็ม จอม คุณยอมรับหรือไม่ ไม่ยอม สิทธิ์น้องรัน ฉันรู้ว่าคุณมีอคติกับฉัน แต่คุณไม่สามารถเอาเรื่องของมายโยนให้ฉันรับผิดชอบ ใช่ นี่เป็นเพียงการคาดเดาของคุณเอง คุณถึงตอนนี้ยังช่วยเขาพูด วันหนึ่งเป็นครู ก็เป็นพ่อตลอดชีวิต เมื่อได้เป็นศิษย์แล้ว ปัจจุบัน ประธานสมาคมก็คือคนที่ฉันรักที่สุด ฉันต้องปกป้องเขา ดี ดีจริงคนที่รักที่สุด ฉันจะหาหลักฐานให้ได้แน่ เพื่อพิสูจน์ความจริง รอก่อน เอาเทคนิคเข็มเทวสวรรค์ไว้ พูดอะไรนะ มอบเข็มเทวสวรรค์ให้ฉันซะ ไม่งั้น ฉันจะตัดขาดจากพ่อ สิทธิ์น้อง ฉันต้องขอบคุณนายจริง ๆ ที่ช่วยอบรมสั่งสอน สิทธิ์ที่เก่งกาจคนนี้ให้ โรส เธอจะตัดขาดจากพ่อ เพื่อจะเอางั้นเหรอ มันขึ้นอยู่กับพ่อ ถ้าพ่อยังรับฉันเป็นลูก ก็มอบวิชาเข็มเทวสวรรค์มาให้ซะ ชีวิตฉันเต็มไปด้วยการโกหกหลอกลวง ฉันมันตัวตลก ตอนนี้ฉันมีประโยชน์ต่ออาจารย์ ก็ต้องทุ่มเทช่วยท่านให้เต็มที่ หลังจากไม่จากไป เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อ วิชาเข็มเทวสวรรค์นี่ พ่อยอมมอบให้ นี่คือตำนานที่ว่ามีฤทธิ์ชุบชีวิตให้ฟื้นคืนชีพ เข็มเทวสวรรค์หรือเปล่า ชาตินี้ได้เห็นวิชาตำนานระดับนี้ ตายก็ไม่เสียดายแล้ว พ่อปรมาจารย์แพทย์รันนี่บ้าไปแล้วเหรอ ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ ยังเปิดเผยวิชาลับเข็มเทวสวรรค์ไม่กลัวว่าจะมีคนแอบเรียนไปหรือ นายคิดว่า วิชาลับระดับเทพแบบนี้ ใครๆก็เรียนได้งั้นเหรอ วิชาการใช้เข็มชุดนี้ดูเผินๆง่าย แต่แฝงไปด้วยการเปลี่ยนแปลงนับไม่ถ้วน เข้าใจยากซับซ้อน คนทั่วไปเรียนไม่ได้
ฉันไม่เชื่อว่าด้วยพรสวรรค์ของฉันจะเรียนไม่ได้สักทีพ่อ ฉันดูจริงๆแล้วก็ไม่เข้าใจ นายโกหกฉัน นี่มันคือตอนที่อาจารย์ชัดๆ รับเราเป็นศิษย์สอนให้วิชาพื้นฐานที่สุด ไม่ใช่เข็มเทวสวรรค์เลย ไม่ นี่คือเข็มเทวสวรรค์ นายชอบว่าอาจารย์ลำเอียง สอนเข็มเทวสวรรค์ให้แต่ฉัน ไม่สอนนาย จริงๆ แล้วอาจารย์ได้สอนเข็มเทวสวรรค์ให้เราทั้งคู่แล้ว แค่นายไม่เข้าใจเอง นายโกหกฉัน แกต้องโกหกฉันแน่ๆ ไม่เชื่อ แกหลอกฉัน แกต้องกำลังหลอกฉันแน่ๆ อาจารย์ไม่ได้ลำเอียงกับใครเลย ตรงกันข้ามท่านดีกับแกมากกว่า ก็แค่แกถูกความปรารถนาบดบัง เลยมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป ไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์หมายความว่าอะไร ฝึกฝนท่าทิ่มเข็มที่ไร้ประโยชน์นี่ทุกวัน เมื่อไหร่จะสอนพวกเรา เข็มเทวสวรรค์สักที ใจเย็นใจเย็น ท่าทิ่มเข็มพื้นฐานชุดนี้สำคัญมาก รอให้พวกเราเชี่ยวชาญอย่างสมบูรณ์ อาจารย์ก็จะสอนพวกเราเอง ทิม นั่นมันหลอกลวง อาจารย์นั่นมันหลอกลวงแก แกฝึกเองไปเถอะ ฉันไม่ฝึกแล้ว ฉันรอให้อาจารย์สอนฉัน จริง ค่ะ SY หนงเหนิง ถ้าทิ่มเข็มพื้นฐานพวกนี้ มันจะเป็นเข็มเทวสวรรค์ได้ยังไง แกอย่าหวังจะหลอกฉัน หลอกหรือไม่หลอกแก ถามลูกศิษย์ของแกดู ก็รู้แล้ว พ่อสอนท่าทิ่มเข็มพวกนี้ให้ฉันตั้งแต่เด็ก ฉันเรียนได้แค่3 ท่า ที่แท้ ที่แท้ อาจารย์สอนเข็มเทวสวรรค์ให้ฉันนานแล้ว สิ่งที่ฉันไขว่คว้าหามาตลอดชีวิต สิ่งที่ไขว่คว้า ได้มานานแล้ว ก็แค่ฉัน ไม่ได้หวงแหน อาจารย์เคยบอกว่า เข็มเทวสวรรค์จะเก่งกาจแค่ไหน ก็เป็นเพียงวิธีการช่วยชีวิต เป็นแค่เทคนิค ในฐานะหมอ ห้ามพึ่งพามันมากเกินไป แค่ตั้งใจศึกษาวิชาแพทย์อย่างจริงจัง ก็สามารถคิดค้นวิธีการรักษาที่ดีกว่าได้ ส่วนในฐานะหมอ ช่วยชีวิตผู้ป่วย คือทางของเรา แต่หมอแผนจีนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ถูกชื่อเสียงและผลประโยชน์รัดตัว จะมีสักกี่คนที่ยึดมั่นในจิตใจเดิม พูดได้ดี พูดได้ดีมาก คุณผู้นี้พูดได้ดีมาก ไม่ใช่แค่แพทย์แผนโบราณเท่านั้น แพทย์แผนปัจจุบันก็เหมือนกัน ในสังคมที่วุ่นวายแบบนี้ จะมีสักกี่คนที่รักในวิชาแพทย์ และอุทิศตัวให้กับวงการนี้ แต่มีอย่างหนึ่งที่คุณพูดผิด แพทย์แผนโบราณตกต่ำ ไม่ใช่เพราะไม่มีใครทุ่มเทศึกษาวิชาแพทย์ แต่เป็นเพราะตัวแพทย์แผนโบราณเองก็เป็นแค่การหลอกลวง ไม่ใช่วิชาแพทย์ คุณเป็นใคร ลืมแนะนำตัว ผมชื่อฟูจิโนะโคจิโร่ พ่อ เจ้าคนนี้โคจิโร่ชื่อเสียงใหญ่โตนักเหรอ ฟูจิโนะโคจิโร่ คนจากเกาะ ฝีมือทางการแพทย์ของเขา มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ในสายแพทย์แผนปัจจุบัน เป็นหนึ่งในหมอที่เก่งที่สุดเลยนะ มาที่สมาคมแพทย์แผนโบราณของเราทำไม ฟูจิโนะเราไม่อนุญาตให้คุณดูหมิ่นแพทย์แผนโบราณของเรา แขกที่มาจากแดนไกล ถ้าคุณมาร่วมงานเลี้ยงรับศิษย์เราก็ยินดีต้อนรับ แต่ถ้าคุณมาเพื่อเยาะเย้ยแพทย์แผนโบราณของเรา ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ แกเป็นอะไร แกมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉัน คุณ หรือว่าฉันพูดผิด แพทย์แผนโบราณไม่ใช่การหลอกลวงหรือ แค่ใช้ยาแห้งๆ ก็หวังจะรักษาโรค ไร้สาระสิ้นดี ท่านมาทำอะไรที่นี่ แน่นอนเพื่อมาทำธุรกรรมของเราให้เสร็จ ท่านประธานเจ้า ท่านคงไม่ลืมใช่ไหม แน่นอนไม่ลืม ผมจัดการเรื่องของสมาคมแพทย์แผนโบราณเสร็จ ก็จะไปหาคุณ ไป ท่านประธานเจ้าเป็นคนขายชาติ สมาคมแพทย์แผนโบราณ อีกไม่นานจะไม่มีอยู่อีกแล้ว ท่านประธานเจ้า ท่านต้องลำบากใจไปทำไม อะไรนะ สมาคมแพทย์แผนโบราณจะไม่มีอยู่ คุณหมายความว่าอย่างไร
พูดจาไร้สาระ เรื่องของสมาคมแพทย์แผนโบราณ เราเมื่อไหร่จะถึงตาเสียทีให้คนนอกอย่างคุณมายุ่ง ท่านประธานเจ้า ท่านไม่ได้บอกธุรกรรมระหว่างเราสองคน ให้พวกมดแมลงพวกนี้รู้ คุณกับฟูจิโนะทำธุรกรรมอะไรกันแน่ คุณทำข้อตกลงอะไรกับฟูจิโนะโคจิโร่ นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับฟูจิโนะโคจิโร่ไม่เกี่ยวข้องกับพวกคุณ มีอะไร จอม คุณเริ่มสนใจความรู้สึกของคนเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้เมื่อไหร่ หมด ถ้าคุณไม่อยากบอก ธุรกรรมของเราก็จบกัน ไม่ ฉันประกาศ สมาคมแพทย์แผนโบราณ จะถูกยุบในไม่ช้า อะไร คุณจะยุบสมาคมแพทย์แผนโบราณ นี่คือสิ่งที่ยาอ๋องผู้เป็นใหญ่สร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากด้วยความเหนื่อยยาก คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะยุบมัน เพราะฉันเป็นลูกศิษย์ของยาอ๋อง ฉันเป็นประธานสมาคม ประธาน คุณต้องระวังนะ แพทย์แผนโบราณตกต่ำอยู่แล้ว ถ้าไม่มีสมาคม ด้วยกำลังของเราเพียงไม่กี่คน จะฟื้นฟูแพทย์แผนโบราณได้อย่างไร ใช่ ฉันคิดไว้แล้ว สมาคมแพทย์แผนโบราณ ไม่จำเป็นต้องมีอยู่จริงๆแล้ว นี่ ฟื้นฟูแพทย์แผนโบราณ ด้วยคนที่ไม่มีประสิทธิภาพแบบพวกคุณ หมอเถื่อนพวกคุณ รักษาโรคก็เท่ากับทำร้ายคน ฟูจิโนะโคจิโร่ ฉันไม่อนุญาตให้คุณดูหมิ่นแพทย์แผนโบราณ ดูหมิ่น แพทย์แผนโบราณไม่ใช่การหลอกลวง มีเพียงแพทย์แผนปัจจุบันที่เป็นการแพทย์จริง แพทย์แผนโบราณกว้างลึกและละเอียดอ่อน สืบทอดมาเป็นเวลา 5,000 ปี เป็นสมบัติล้ำค่าของต้าซี่ของเรา การแพทย์แผนปัจจุบันที่คุณเรียน มีประวัติเพียง100 ปีเท่านั้น ยังมาพูดถึงแพทย์แผนโบราณของเราได้ ไม่รู้จักประมาณตนเลย ๆ ตัวตลก ถ้าคุณพูดอย่างนี้ ฉันขอท้าทายพวกคุณ ดูว่าแพทย์แผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบัน อันไหนจะเก่งกว่ากัน มีใครในพวกคุณตอบรับการท้าทายไหม ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ทุกคนก็มาจากสายแพทย์ที่มีชื่อเสียง วิชาการแพทย์สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกมาเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ เด็กสาวคนนี้พูดจาตรงไปตรงมา ดีกว่าคนแก่พวกนี้มาก งั้นเธอมาทดสอบกับฉันดีกว่า ฉัน มา ลูกสาวฉันไม่รู้อะไร ยังเป็นมือใหม่ ก็ไม่สามารถเป็นตัวแทนของสายแพทย์จีนได้ พวกหมอที่มีชื่อเสียงทำไมไม่พูด กลัวแล้วใช่ไหม ถ้ากลัวก็ไม่ต้องแข่งกันแล้ว ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา แพทย์จีนก็เป็นขยะ ยาอวดดี ใครบอกว่าเรากลัว ฉันจะแข่งกับเขา ดี มีคนออกมาแล้ว ฉันชื่นชมความกล้าหาญของคุณ แต่ถ้าเธอแพ้ เธอต้องยอมรับ แพทย์จีนก็เป็นขยะ คิดให้ดีนะ คนที่ออกมาจะโดนโจมตี นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของแพทย์จีน คุณจะจริงๆเหรอ รับผิดชอบเรื่องนี้เองเหรอ แวดวงแพทย์จีนมีคนเก่งๆมากมาย คุณยังจะแบกไว้บนหลังตัวเอง ถ้าชนะชื่อจะเลื่องลือไปชั่วกาลนาน แต่ถ้าแพ้ชื่อจะเหม็นไปชั่วกาลนานนะพ่อ ในยามที่แพทย์จีนกำลังอยู่รอดหรือล่มสลาย ถ้าฉันยังเป็นเต่าที่ซ่อนหัวอยู่ นั่นคือการทำผิดต่อตัวเองจริงๆ วิชาการแพทย์ที่เรียนมาทั้งชีวิต แม้ว่าจะกลายเป็นอาชญากรตลอดกาล ฉันก็ยอมรับ รองประธานฉันสนับสนุนคุณ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร คุณก็เป็นวีรบุรุษของแวดวงแพทย์จีนเรา ใช่ คุณคือราชาเข็มเทพแห่งแวดวงแพทย์จีน ฉันเชื่อนะ คุณต้องชนะเด็กน้อยคนนี้แน่ๆ เชิดชูเกียรติของประเทศเรา ขอบคุณทุกท่าน ตัวฉันเองจะทุ่มเทเต็มที่ จะไม่ทำให้แพทย์จีนเสียชื่อแน่ คุณอยากแข่งแบบไหน เลือกผู้ป่วย1 คน ใครรักษาหายคนนั้นคือผู้ชนะ ที่นี่ก็ไม่มีผู้ป่วย ก็ไม่ใช่โรงพยาบาล ก็ใช้ลูกสาวของประธานเจ้า เป็นวัตถุประสงค์ในการรักษา คุณฟูจิโนะคุณหมายความว่า ลูกสาวของฉันยังมีหวัง แน่นอน เราได้ศึกษามาแล้ว เทคโนโลยีการแพทย์ล่าสุด มั่นใจว่าจะรักษาลูกสาวของคุณให้หายได้ จึงมาทำตาม การตกลงของเรา ตกลง ขอแค่ช่วยลูกสาวของฉันให้รอด ฉันจะยุบสมาคมแพทย์แผนโบราณทันที ฟูจิโนะคุณชั่วร้าย คุณได้ หรือยัง รักษาลูกสาวของประธานเจ้า จึงเป็นความท้าทายสูงสุดของแพทย์ ยังไงคุณไม่กล้าแล้ว ขำ ฉันกลัว ฉันได้สัญญากับคุณแล้ว ฉันจะไม่ถอยอย่างแน่นอน พ่อ ลูกสาวของประธานเจ้าเป็นอะไรไป ประสบอุบัติเหตุรถชน กลายเป็นผู้ป่วยผัก ผู้ป่วยผัก
ผู้ป่วยผักจะรักษาหายได้อย่างไรในโลกนี้มีอะไรที่สามารถวิชาแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยผักให้หายได้ พวกญี่ปุ่นนี่ชั่วร้ายจริงๆ ชัดเจนว่าเขาตั้งกับดัก เรื่องมันถึงจุดนี้แล้ว ก็ต้องฝืนใจแข่งขันต่อไป ลูกสาว เธออดทนอีกหน่อยนะ เธอจะตื่นเร็วๆนี้แล้ว คุณหวัง เชิญ ดูเหมือนจะไม่มีผล ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน ใจเย็นใจเย็น ลูกสาวคุณเริ่มได้ผลแล้ว อีกสักพักก็จะฟื้น รองประธานหวัง คุณแพ้แล้ว ถึงเวลาต้องทำตาม ข้อตกลงของเราแล้วนะ แพ้ก็คือแพ้ ผมยอมรับ สู้การแพทย์แผนตะวันตกไม่ได้ การแพทย์แผนจีนน่าขยะ และสูญหายไปในที่สุด คุณหลอกผม ลูกสาวผมไม่ได้ดีขึ้นเลย ปฏิกิริยาที่เธอเพิ่งแสดงเป็นแค่การเคลื่อนไหว โดยสัญชาตญาณของร่างกาย คุณรักษาลูกสาวผมไม่ได้ อย่าหวังเลยว่าผมจะทำอะไรให้คุณ ประธานเจ้า คุณยังเชื่อการแพทย์แผนจีนอยู่อีกเหรอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา การแพทย์แผนจีนรักษาลูกสาวคุณได้ไหม การจับชีพจรของแพทย์จีนไม่แม่นยำเลย คุณต้องเชื่อพวกเราแพทย์แผนตะวันตก ไม่ การแพทย์แผนจีนรักษาได้ปรมาจารย์แพทย์รัน เขารักษาได้ ใช่แล้ว สิทธิน้อง ดูในฐานะที่เราเป็นพี่น้องร่วมสำนักกันมาหลายปี ผมขอร้องคุณ ช่วยลูกสาวผมที รัน วงการแพทย์แผนจีนทั้งหมด มีเพียงคุณเท่านั้นที่ช่วยเราได้ ผมขอร้องให้คุณออกมาดำเนินการแข่งขันกับแพทย์แผนตะวันตกต่อ ปกป้องพวกเราการแพทย์แผนจีน รันขอร้องคุณเลย จัดการเจ้าแก่นี้ให้ได้ เพื่อแสดงพลังของแพทย์แผนจีน เมื่อ พลังชะตาของชาติตกต่ำถึงขีดสุด มีวีรบุรุษมากมายลุกขึ้นสู้ เมื่อดินแดนของแผ่นดินใหญ่ ถูกรุกราน มีทหารมากมายสละชีพต่อสู้ เมื่อการแพทย์แผนจีนตกต่ำใกล้จะสูญหาย ก็ต้องมีคนลุกขึ้นมาสู้ พวกเราขอวิงวอน ขอให้ปรมาจารย์แพทย์หวนคืน ช่วยกู้การแพทย์แผนจีน พี่รัน อย่าเศร้าไป คุณทำดีที่สุดแล้ว นี่คือชะตากรรมของฉัน หลังจากฉันตายไป คุณต้องดูแลโรสให้เติบโต และอีกอย่าง อย่าหมกมุ่นกับการแพทย์อีกเลย ผมปฏิเสธ ผมออกจากวงการแพทย์แผนจีนไปแล้ว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับผม ปรมาจารย์แพทย์ หรือว่าคุณจะยอมดูเฉยๆ ให้สมบัติล้ำค่าของแผ่นดิน เราที่สืบทอดกันมาเป็นพันปี ต้องถูกกำจัดออกไปอย่างนั้นหรือ คุณคือหมอแผนจีนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์วงการแพทย์แผนจีนเลยนะ ถ้าคุณไม่ออกมาจะไม่รู้สึกผิดต่ออาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้คุณหรือจะไม่รู้สึกผิดต่อวงการแพทย์แผนจีนหรือ รัน ถ้าคุณไม่ช่วยกอบกู้แพทย์แผนจีนอีก แพทย์แผนจีนก็จะสูญสิ้นไปแล้วนะ ที่พวกคุณพูดถึงเรื่องแพทย์แผนจีนจะรุ่งเรืองหรือล่มสลาย ก็คือการให้ผมไปช่วย ลูกสาวของศัตรูที่ฆ่าภรรยาผม เราไม่ได้ขอให้คุณไปช่วยเธอ แต่แค่อยากให้คุณชนะการแข่งขันครั้งนี้ต่างหาก แล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะ ทำไมคุณถึงยังยึดติดกับ ทั้งที่มันเป็นความผิดพลาดของคุณเอง คุณรักษาแม่จนเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าคุณจะทิ้งชีวิตของผู้บริสุทธิ์อีกคน อย่างนี้ด้วย นี่คือสิ่งที่หมอควรทำหรือ โรส เธอไม่รู้ความจริงทั้งหมด ผมไม่โทษเธอหรอก จอม รัน ถ้าแกไม่รักษา กูจะฆ่าลูกสาวแกตามไปด้วย จอม ไอ้สารเลว แกบังคับให้กูทำแบบนี้ เข็มเทวสวรรค์มีฤทธิ์ชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้ ชุบชีวิตคนตาย หลังจากคนเราป่วย ร่างกายก็จะทรุดโทรม จะเป็นไปได้ยังไงที่จะชุบชีวิตคนตาย สิ่งที่พวกคุณเรียกว่าแพทย์แผนจีนนี่ไม่ใช่แค่การต้มตุ๋นแล้ว แต่มันคือเวทมนต์ดำ พวกแกในเกาะเล็กๆนั้นไม่รู้หรอกว่าวิชาแพทย์แผนจีนของแผ่นดินเรานั้นมหัศจรรย์แค่ไหน ขยะ ปรมาจารย์แพทย์ที่พวกคุณพูดถึง ก็แค่ไอ้ขี้ขลาดตาขาว ไม่กล้าแสดงฝีมือเข็มเทวสวรรค์อะไรทั้งนั้น
ผมว่าวิชาเข็มนี่ไม่มีอยู่จริง ฟูจิโนะยามาอวดดีนักถ้าทางการใช้เข็มเทวสวรรค์มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คนต่ำตมอย่างแกจะได้เห็นหรอก สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง พวกแกแกล้งทำเป็นลึกลับแน่ๆ จอม แกไล่ตามวิชาเข็มที่เลื่อนลอยอยู่นั่น ไม่ดีกว่าหรือที่จะเชื่อพวกแพทย์แผนตะวันตกอย่างเรา การรักษาเมื่อกี้ก็ได้ผลแล้ว ลูกสาวแกแค่ต้องอดทน เธอก็ต้องหายแน่นอน ถึงผมจะไม่เข้าใจเรื่องแพทย์แผนตะวันตก แต่สุดท้ายผมก็เป็นหมอคนหนึ่ง สภาพของลูกสาวผมรู้ดีที่สุด ฟูจิโนะแกกำลังโกหกผมอยู่แน่ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็รอให้ลูกสาวแกตายไปเถอะ ๆ ฟูจิโนะไอสารเลว แกทำอะไรกับลูกสาวผม ผมแค่ฉีดยาที่กระตุ้นเซลล์ในร่างกายเธอเข้าไปนิดหน่อย ถ้าผมไม่รักษาต่อลูกสาวแกคงหัวใจวายตายไปนานแล้ว รัน ผมจะพูดครั้งสุดท้าย ช่วยลูกสาวผมด้วย ช่วยลูกสาวแก ได้ บอกความจริงเมื่อ 20 ปีก่อนมา นี่คือขีดจำกัดสุดท้ายของผม ได้ ผมยอมรับ ผมเป็นคนฆ่าน้องมาย 20 ปีก่อน ตอนที่แกใช้เข็มเทวสวรรค์รักษาน้องมายอยู่นั้นทำให้เธอหมดสติ จริงๆ แล้วน้องมายเธอหายดีแล้ว ชีพจรของเธอยังไม่คงที่ ผมก็แค่แทงเข็มเพิ่มไปอีก1 เข็มทำให้เธอเสียชีวิต แกทำไปทำไม เพื่อจะได้เป็นประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณ อาจารย์ชอบแก ถ่ายทอดวิชาทั้งชีวิตให้แกหมด ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง หรือวิชาการแพทย์ ผมสู้แกไม่ได้เลย แกต้องเกิดเหตุการณ์ทางการแพทย์ ผมถึงจะมีโอกาส ตำแหน่งประธานสมาคมแพทย์แผนโบราณสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับคุณ มันก็แค่ตำแหน่งหนึ่ง แต่สำหรับผม มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของผม ผมก็มีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม อยากจะเปลี่ยนแปลงสภาพของแพทย์แผนโบราณ อยากให้แพทย์แผนโบราณเฟื่องฟูขึ้น แต่พอคุณได้เป็นประธาน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใช่ ผมถูกอำนาจบดบังสายตา ถูกผลประโยชน์บังตา เราก็ห่างเหินไปเรื่อยๆ ผมถึงขั้นลืมจุดเริ่มต้นของตัวเองไปเลย ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง ผมจะทุ่มเทสุดกำลัง เพื่อฟื้นฟูแพทย์แผนโบราณ คุณไม่มีโอกาสอีกแล้ว จอม คุณต้องสงสัยว่าก่อคดีฆาตกรรม เมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนี้ขอให้กลับไปสอบสวนด้วย รอเดี๋ยว ขอเวลาสักครู่ได้ไหม ให้ผมได้มองหน้าลูกสาวผมอีกครั้ง โรส ที่ไม่ให้เธอเป็นหมอ ก็เพราะทำตามพินัยกรรมของแม่เธอ เพื่อที่ในอนาคต เธอจะได้รักษาตัวเองได้ ฉันไปขอเป็นศิษย์คนที่ฆ่าแม่ตัวเอง แล้วยังมาขู่เขาอีก ฉันน่าจะตายไปซะ พ่อ ขอโทษค่ะ ฉันผิดไปแล้ว ไม่ใช่ความผิดเธอ เป็นพ่อที่ปิดบังเรื่องมากเกินไป แต่ที่พ่อทำแบบนี้ก็เพื่อปกป้องเธอทั้งนั้น ผ่านเรื่องนี้มา พ่อก็เข้าใจแล้ว ที่พ่อปิดบังเรื่องมากเกินไป ลูกนกน้อย โตขึ้นมาก็ต้องโบยบินบนฟ้า พ่อก็ปกป้องเธอได้ไม่ตลอดชีวิต จากนี้ไป เธอจะทำอะไร พ่อจะไม่ห้ามเธออีกแล้ว พ่อ รัน ขอร้องล่ะช่วยลูกสาวผมด้วย มาช่วยผมเป็นผู้ช่วย ลูกชาย ตั้งใจดูรันรักษาโรคให้ดี สิ่งนี้จะทำให้คุณได้ประโยชน์อย่างมาก แซงทำเป็นเก่ง ข้าจะดูให้เห็นกับตา คุณจะรักษาคนป่วยพืชคนนี้ได้ยังไง ลืมตากว้างๆดูให้ดีสิ ให้เจ้าได้เห็นสมบัติล้ำค่าของชาติ การแพทย์แผนโบราณนี่มันมหัศจรรย์จริงๆ เข็มเทวสวรรค์หมักไฟเผาภูเขา แทงจุดเทียนฟู เย็นซาบซ่าน แทงจุดหลิงสวี ผีเห็นก็ครวญคราง แทงจุดเสินเฟิง
เข็มเทวสวรรค์เข็มที่ 4 มือกวนอิม เข็มที่ 5 เข็มเทวะ นี่คือเข็มเทวะนี่เอง มหัศจรรย์จริง ๆ มหัศจรรย์มาก ช่างยิ่งใหญ่เสียจริง การแพทย์แผนโบราณของเรา ที่มีทักษะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ แล้วจะกังวลอะไรกับการฟื้นฟูการแพทย์แผนโบราณไม่ได้เล่า ปรมาจารย์แพทย์รัน วิธีการเช่นนี้ น่าประหลาดใจดังถวยเทพ ข้าผู้เป็นราชาเข็มศักดิ์สิทธิ์ เมื่ออยู่ต่อหน้ารัน มันเป็นเรื่องตลกจริง ๆ สู้ไม่ได้เลยจริง ๆ ฉันเป็นอะไรไปนี่ นี่คือที่ไหน ทำไมนอนนานขนาดนี้ ลูก เธอต้องใช้ชีวิตให้ดีนะ ขอบคุณ อะไรนะ นี่เป็นไปได้ยังไง คนป่วยพืชกลับถูกรักษาหายได้อย่างนี้ นี่มันแทบจะเป็นปาฏิหาริย์ของวงการแพทย์เลยใคร คุณอรันครับ โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วย ข้าต้องการเรียนวิชาการแพทย์กับท่าน เจ้าไม่คู่ควร การแพทย์แผนโบราณคือสมบัติล้ำค่าของชาติ กว้างขวางและลึกซึ้ง จะให้เป็นของพวกเจ้า โจรชั่วจากเกาะร้ายจะมาแต่ต้องได้อย่างไร เราไปกัน ข้าไม่เคยคิดอยากจะมายุ่งเกี่ยวกับวงการแพทย์แผนโบราณอีก แต่ชาติอันเกรียงไกร สมบัติล้ำค่าของชาติกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต และพวกเจ้าแม้มีใจจะฟื้นฟู แต่ก็ไร้ความสามารถ นี่คือความเศร้าโศกของการแพทย์แผนโบราณ และก็เป็นความเศร้าโศกของยุคสมัย พวกเจ้าควรละทิ้งความเห็นแยกฝ่าย แลกเปลี่ยนสอนทักษะลับซึ่งกันและกัน เช่นนี้การแพทย์แผนโบราณจะไม่ใช่แค่ทักษะลึกลับอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นศาสตร์ที่เปิดกว้าง ทุกคนเรียนการแพทย์แผนโบราณ การแพทย์แผนโบราณจึงจะรุ่งเรืองได้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ข้าจะเปิดสำนักรับสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นสำนักแพทย์ชื่อดัง หรือแพทย์ชนบท ต่างก็สมัครได้ เพื่อการฟื้นฟูการแพทย์แผนโบราณ ข้าจะทุ่มเททั้งกายใจ จนกว่าชีวิตจะหาไม่